สวัสดีค่ะในคลิปนี้เราจะเริ่มเรื่องราวในบทที่ 2 ของ Trail of Cold Steel 1 กันนะคะแต่ก่อนอื่นขออัปเดตข่าวคราวภาคใหม่ของ The Legend of Hero อย่างภาค Hajimari no Kiseki หรือ Trails into Reverie ที่ตอนนี้มีภาคภาษาอังกฤษออกมาวางจำหน่ายในสตรีมมาสักพักใหญ่ๆแล้วรีวิวของภาคนี้ผลตอบรับออกมาค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ Who are you? ขึ้นชื่อว่าเป็นซีรีส์ตระกูล The Legend of Hero แล้วรับรองไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนอย่าลืมไปเล่นกันนะคะกับ The Legend of Hero Trail into Reverie คราวนี้มาต่อกันกับบทที่ 2 ของ Trails of Cold Steel 1 ของเรากันดีกว่าก่อนจะเริ่มเรามาย้อนความในบทที่ 1 กันสักเล็กน้อยนะคะยังไงก็ขอรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องให้ด้วยจ้าTrail of Cold Steel 1 บทที่ 1 เปิดตัวมาด้วยเรื่องราวของรีน ชวานเซอร์ที่เริ่มต้นขึ้นจากการเป็นนักเรียนเตรียมทหารของโรงเรียนเตรียมทหารทอและเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพระหว่างนักเรียนในคลาส7ซึ่งเป็นชั้นเรียนพิเศษที่มีการรวมตัวกันของนักเรียนชั้นสามัญชนและชนชั้นสูงรวมถึงมีรูปแบบการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ที่ถูกนำมาประยุกต์ใช้สอนเป็นครั้งแรกในจักรวรรดิด้วยในบทที่ 1 นี้รีนได้รู้จักกับเพื่อนๆที่ต่างคนต่างมีภูมิหลังและมีเรื่องราวที่เป็นความลับต่อกันทำให้ความสัมพันธ์เมื่อเริ่มรู้จักไม่ค่อยดีนักแต่ผลจากการเดินทางไปฝึกภาคสนามที่เมืองเคลดิกทำให้พวกเขาได้พบกับเหตุการณ์ต่างๆมากมายและเมื่อได้ร่วมมือกันต่อสู้และผ่านสถานการณ์ที่อันตรายด้วยกันมาทำให้กำแพงที่กั้นระหว่างพวกเขาเริ่มทลายลงตัวรีนเองก็เริ่มเปิดใจกับเพื่อนร่วมชั้นมากขึ้นและจากที่เคยลังเลใจก็ยอมที่จะตัดสินใจเปิดเผยความลับเกี่ยวกับชาติกำเนิดของตนเองออกมาแต่ดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นสักเท่าไหร่และไม่มีใครคาดคิดว่าการฝึกภาคสนามของเหล่านักเรียนคลาส7จะถูกนำไปพัวพันกับเรื่องที่อันตรายและลึกลับกว่าที่พวกเขาคิดเรื่องราวในบทที่ 1 ได้จบลงเพียงเท่านี้สามารถย้อนดูเนื้อเรื่องภาคแรกได้ในเอพิโซด 1 ของทางช่องค่ะในบทที่ 2 รีนและเพื่อนๆในคลาส7จะพบเจอกับเรื่องอะไรบ้างเรามาติดตามกันค่ะบทที่ 2 The Verdant City นครสีเขียวอันงดงามปลายเดือนพฤษภาคมดอกลีโนที่เคยแต่งแต้มเหมือนคริสตัลร่วงโรยหมดแล้วต้นไม้ในเมืองถูกแทนที่ด้วยความเขียวชอุ่มอากาศสดชื่นต้อนรับฤดูกาลใหม่ที่มาถึงเช่นเดียวกับชีวิตวัยเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารทอของพวกเขาที่ทั้งบทเรียนทางวิชาการและการฝึกต่างๆทวีความเข้มข้นขึ้นและเริ่มมีวิชาเรียนเฉพาะทางเกี่ยวกับทางทหารเยอะขึ้นด้วยคาบเรียนที่ 2 วิชาวิทยาศาสตร์ทางการทหาร The Orbital Revolution 50 years ago changed the way wars were fought forever. น้ำเสียงที่ทุ้มใหญ่ของครูฝึกนายฮาร์ดกำลังบรรยายเรื่องการปฏิวัติด้านเทคโนโลยีออร์บัลหรือ Orbital Revolution ที่เกิดขึ้นเมื่อ 50 ปีก่อนซึ่งเป็นการพลิกโฉมวงการเทคโนโลยีการต่อสู้ครั้งใหญ่ประการแรกสุดคือปืนออร์บัลปืนใหญ่และยุทโธปกรณ์ใหม่ๆได้ถูกประดิษฐ์ขึ้นส่งผลให้อาวุธปืนเก่าๆนั้นล้าสมัยไป 2. เทคโนโลยีออร์บัลนำไปสู่การสร้างรถถังและรถหุ้มเกราะทำให้ความสามารถด้านการรบทั้งการรุกและการป้องกันของกองทัพเพิ่มสูงขึ้น 3. การประดิษฐ์เรือเหาะก่อให้เกิดมิติใหม่ของการสู้รบกลยุทธ์สงครามการต่อสู้บนน่านฟ้านับครั้งไม่ถ้วนได้ถูกสร้างขึ้นและ 4. ถือเป็นส่วนสำคัญของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ทางการทหารครั้งใหม่นั่นคือเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายผ่านคลื่นออร์บัลที่ตอนนี้กลายเป็นสิ่งสำคัญในการสั่งรบและการเคลื่อนทัพอย่างชัดเจนในคาบเรียนที่ 5 เป็นการแยกเรียนระหว่างชายหญิงและต้องเรียนร่วมกับนักเรียนจากห้องอื่นด้วยคราวนี้นักเรียนจากห้อง 7 ต้องเรียนร่วมกับนักเรียนจากห้อง 1 คาบเรียนวิชาคหกรรมของนักเรียนหญิงเหล่านักเรียนจากคลาส7ยังคงตกเป็นเป้าสายตาของนักเรียนห้องอื่นๆและกลายเป็นที่ซุบซิบนินทาอย่างเลี่ยงไม่ได้เฟอร์ริสซึ่งเป็นนักเรียนของห้อง 1กล่าวเตือนเพื่อนๆว่าพวกเธอจะต้องเหนือกว่าพวกห้อง 7ในทุกๆด้านรวมถึงคหกรรมง่ายๆแบบนี้ด้วย
แต่เอาเข้าจริงๆพวกลูกคุณหนูอย่างพวกเฟอร์ริสกลับไม่มีใครทำอาหารเป็นเลยสักคนสำหรับนักเรียนชายพวกเขากำลังเรียนวิชาออบอคอมพิวเตอร์ขณะที่รีน ไกอัส และเอลิออตกำลังฝึกใช้คอมพิวเตอร์อยู่นั้นปรากฏนักเรียนชายจากห้องหนึ่งเข้ามาคุยด้วยเขาแนะนำตัวว่าเขาคือแพทริก ที ไฮอาร์มส์แม้ตระกูลไฮอาร์มเมื่อเทียบกับตระกูลอัลบาเรียของยูซิดแล้วจะต่ำสักกว่าแต่ก็นับเป็นหนึ่งใน4ตระกูลใหญ่เช่นกันแพทริกมาชวนรีนเข้าไปร่วมกลุ่มซาลอนของชนชั้นสูงด้วยกันขณะที่รีนกำลังลำบากใจที่จะปฏิเสธยูซิดก็เข้ามาช่วยแก้สถานการณ์ทำให้แพทริกไม่พอใจจนเดินจากไปรีนกำลังจะเอ่ยปากขอบคุณแต่ยูซิดก็แก้ตัวว่าเขาแค่บังเอิญอยากจะมาคุยกับรีนเรื่องฝึกภาคสนามเมื่อเดือนก่อนพอดีแต่รีนรู้ดีว่ายูซิดคงจะรู้สึกผิดในเรื่องนั้นแต่ก็ตามสไตล์หนุ่มปากแข็งเลยไม่พูดตรงๆออกมานั่นแหละชั่วโมงโฮมรูมครูฝึกซาร่าแจ้งว่าอีก1 เดือนข้างหน้าการสอบกลางภาคกำลังจะมาถึงแล้วเธอหวังว่านักเรียนในคลาส7จะทำคะแนนสอบกันได้ดีเพราะเธอโดนรองอาจารย์ใหญ่เฮนริดบ่นจนหูชาเรื่องนี้ทุกครั้งหลังจบคาบโฮมรูมเหล่านักเรียนในคลาส7ต่างแยกย้ายกันไปทำกิจกรรมชมรมจนในห้องเหลือเพียงแค่รีนกับมาคีอัส2 คนเท่านั้นรีนเอ่ยปากพูดคุยกับมาคีอัสแต่มาคีอัสยังคงโกรธเคืองเรื่องที่รีนปิดบังว่าเขาเป็นบุตรของคุณนางถึงแม้ว่ารีนจะไม่ได้มีความเกี่ยวพันทางสายเลือดเลยก็ตามรีนอยากจะเอ่ยคำขอโทษแต่มาคีอัสกลับรู้สึกเหมือนโดนรีนหลอกจึงยังคงมีท่าทีเย็นชาและมึนตึงเอมมาเข้ามาเห็นเหตุการณ์น่ากระอักกระอ่วนนี้เข้าเธอให้กำลังใจรีนว่าวันหนึ่งมาคีอัสจะต้องเข้าใจในเรื่องนี้และให้อภัยรีนแน่ๆเพราะมาคีอัสไม่เคยเกลียดรีนเลยนี่นาวันนี้ฟีก็แอบมาหลบนอนที่อาคารเรียนเก่าเหมือนเคยรีนเข้ามาปลุกเธอเพราะเอมม่ากำลังตามหาให้ไปติวหนังสือด้วยกันเขาเตือนเธอด้วยความเป็นห่วงว่าอย่างน้อยเธอควรลองขอเข้าไปนอนในห้องพยาบาลดีกว่ามานอนในที่แปลกๆแบบนี้นี่รู้สึกได้ใช่ไหมว่าข้างในอาคารนั้นน่ะมันเปลี่ยนไปอีกแล้วนะฝีพูดทิ้งท้ายก่อนวิ่งหนีไปรีนแปลกใจว่าเธอรู้เกี่ยวกับมันได้ยังไงเขายืนมองอาคารเรียนเก่านั้นอยู่สักพักก่อนหมุนตัวเดินจากมาระหว่างเดินกลับไปยังหอพักชายหนุ่มพกผ้าคนหนึ่งเดินเข้ามาทักเขาคือรุ่นพี่ที่ครั้งก่อนมาเล่นกลแล้วหลอกเอาเงินรีนไปเขาดูจะชอบใจที่รีนรู้ทันที่กลนั้นของเขาระหว่างที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันก็ปรากฏหญิงสาวในชุดหนังท่าทางธรรมะทแมงคนหนึ่งเธอลากมอเตอร์ไซค์คันใหญ่เดินมาสมทบเธอแนะนำตัวว่าเธอคือแองเจลิก้า ร็อกเนอร์ตระกูลร็อกเนอร์ก็เป็น1 ใน 4ตระกูลใหญ่ของจักรวรรดิแม้เธอจะมาจากตระกูลขุนนางแต่เพราะเธอชอบแต่งตัวแบบนี้ซึ่งมันดูไม่เหมาะกับการเป็นชนชั้นสูงเลยสักนิดทำให้เธอไม่เป็นที่ยอมรับของคนในตระกูลนักเธอรู้จักกับประธานนักเรียนโทวาและจอร์จนั่นทำให้เธอได้ฟังเรื่องการฝึกปฏิบัติเมื่อเดือนก่อนของรีนจากพวกเขาด้วยตอนนี้เธอกำลังจะออกไปทดสอบเครื่องยนต์ของรถคันนี้ที่จอร์จเพิ่งปรับแต่งเสร็จจากนั้นจึงสตาร์ทเครื่องยนต์จากไปชายหนุ่มพกผ้าเห็นรีนดูสนใจรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นเขาจึงบอกกับรีนว่านั่นคือออเบอร์ไบค์คันนี้เป็นโปรเจกต์ที่จอร์จพัฒนาร่วมกับสถาบันวิจัยทางเทคโนโลยีของรัวโดยที่แองเจลิก้าโทวาและตัวเขาซึ่งมีชื่อว่าครออัมเบิร์ตก็มีส่วนร่วมพัฒนาด้วยรีนได้ฟังดังนั้นจึงรู้ว่าทั้งโทวาจอร์จแองเจลิก้าและครอแม้จะต่างลำดับชนชั้นเมื่อดูจากที่พวกเขาเรียนกันคนละห้องแล้วแต่กลับพบว่าพวกเขาทั้ง4 คนเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันและในความรู้สึกรีนทั้ง4 คนต่างก็เป็นรุ่นพี่ที่น่าทึ่งมากๆเลยทีเดียวการสำรวจอาคารเรียนเก่าสำหรับเดือนใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งดูเหมือนคราวนี้โครงสร้างด้านในมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ฟีเคยพูดไว้จริงๆบริเวณกลางห้องปรากฏสิ่งก่อสร้างที่คล้ายลิฟต์ขึ้นมาหลังจากอลิซาลองตรวจสอบดูก็พบว่าจำนวนชั้นที่ลงไปได้มีจำนวนจำกัดแต่จะผ่านไปยังชั้นอื่นๆไม่ได้ถ้าหากชั้นก่อนหน้าไม่ถูกปลดล็อกขณะนี้พวกเขาสามารถกดลงไปได้แค่ชั้น2เท่านั้นลิฟต์นี้ไม่ได้มีรุ่นหรือวันที่สร้างระบุเอาไว้อลิซาคาดว่ามันอาจถูกสร้างขึ้นพร้อมกับอาคารแห่งนี้ในช่วงยุคกลางก็เป็นได้อลิซาดูมีความชำนาญด้านเทคโนโลยีไม่น้อย
การวิเคราะห์ของเธอได้สร้างความประหลาดใจให้กับเพื่อนๆที่ร่วมสำรวจพอควรถึงแม้เธอจะบ่ายเบี่ยงว่ามันเป็นเรื่องทั่วไปก็ตามจากนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะลงไปสำรวจอาคารเรียนเก่าที่ชั้น 2กันภายนอกของชั้น 2ไม่ได้ดูแตกต่างจากชั้น 1เลยสักนิดแม้ด้านในจะมีโครงสร้างทางเดินที่ต่างกันก็ตามแต่เมื่อไปจนสุดทางเดินก็จะพบกับบอสมอนสเตอร์สถานการณ์ก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือเมื่อปราบบอสมอนสเตอร์เสร็จแล้วก็ปรากฏเป็นทางตันไม่มีเส้นทางให้ไปต่อทำให้ต้องหยุดการสำรวจไว้เพียงเท่านี้หลังจากที่พวกรีนกลับไปก็ปรากฏแมวดำตัวหนึ่งเดินออกมามันจ้องมองตามกลุ่มของรีนที่เดินจากไปอย่างไม่ละสายตาพวกเขากลับมารายงานผลการสำรวจแก่อาจารย์ใหญ่แวนดิกและอาจารย์ซาร่าการสำรวจของพวกเขาสร้างความประหลาดใจแก่อาจารย์ซาร่าไม่น้อยเพราะเธอเพิ่งไปสำรวจมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองแต่กลับไม่พบการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยจากการสันนิษฐานของอาจารย์ใหญ่เขาเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับรับสั่งของจักรพรรดิไดเชสที่ถูกถ่ายทอดผ่านอาจารย์ใหญ่ในแต่ละรุ่นว่าให้ปกป้องรักษาอาคารเรียนเก่าเอาไว้จนกว่าวันแห่งพันธสัญญาจะมาถึงซึ่งอาจารย์ใหญ่เองก็ไม่รู้ว่ามันคือวันไหนเหมือนกันหากอ้างอิงตามนี้อาคารเรียนเก่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับสงครามแห่งราชสีห์หรือ The War of Lion เมื่อ250 ปีก่อนเมื่อกล่าวถึงเรื่องนี้ย่อมต้องนึกถึงเซนต์ไลแอนด์แซนลอตเดอะแลนส์ไมเดนผู้เป็นดั่งหงส์แห่งจักรวรรดิเรื่องราวของเธอถูกเล่าขานเป็นตำนานลึกลับและได้รับการยกย่องไปทั่วจากการที่เซนต์แซนลอตและกองทหารม้าไอเซนริตเตอร์ของเธอได้ต่อสู้เคียงข้างองค์จักรพรรดิอย่างกล้าหาญจนสงครามสิ้นสุดลงต่อมาเธอจึงได้รับการยกย่องจากคริสตจักรเซปเทียนให้เป็นนักบุญแต่ว่าจะมีความเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องนี้ตอนนี้คงจะยังหาข้อยุติอะไรไม่ได้และคงต้องให้พวกรีนทำการสำรวจต่อไปหลังกลับจากพบอาจารย์ใหญ่ระหว่างเดินทางกลับไปยังหอพักรีนพบกับแมวดำตัวหนึ่งที่กำลังเดินเล่นอยู่แถวจัตุรัสมันผูกริบบิ้นสีฟ้าไว้ที่หางและมีกระดิ่งห้อยคออยู่ด้วยน่าจะเป็นแมวที่มีเจ้าของแล้วท่าทางน่าเอ็นดูของมันทำให้เขาอดลูบหัวมันเล่นไม่ได้แต่ดันไปพูดอะไรไม่ถูกใจเจ้าเหมียวตัวนี้เข้ามันจึงข่วนเขาและเดินจากไปเมื่อเขากลับมาหอพักก็พบกับเอมม่าที่เพิ่งกลับจากทำกิจกรรมชมรมพอดีหลังจากเล่าเรื่องการสำรวจอาคารเรียนเก่าให้ฟังแล้วเอมม่าสังเกตเห็นมือของรีนมีแผลเมื่อรู้ว่ารีนถูกแมวดำตัวนั้นข่วนจู่ๆเอมม่าก็รีบลนลานขอโทษจนรีนแปลกใจกับท่าทางของเธอแล้วก็คิดว่าเธอคือเจ้าของแมวดำตัวนั้นแต่เธอปฏิเสธว่าไม่ใช่เธอก็แค่เคยเห็นมันบ่อยๆก็แค่นั้นเองว่าแล้วก็รีบทำแผลให้รีนทันทีในคืนนั้นรีนนึกถึงเรื่องราวในวันที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าแม้ยูซิสจะทำทีปากแข็งเย็นชาใส่แต่เวลาที่รีนเดือดร้อนยูซิสก็เข้ามาช่วยเหลือทันทีแม้เจ้าตัวจะออกปากว่าไม่ได้ตั้งใจก็ตามส่วนกับมาคิอัสนั้นแม้ว่ารีนจะไม่ตั้งใจปกปิดในเรื่องนั้นแต่ความรู้สึกที่เหมือนถูกรีนหักหลังคงยังไม่จางหายไปจากใจของมาคิอัสง่ายๆแน่ดูไปแล้วระหว่างพวกเขา3 คนคงยังต้องใช้เวลาปรับตัวเข้าหากันอีกมากการผ่อนคลายด้วยการเปิดฟังรายการอาเบนไทม์ระหว่างทบทวนบทเรียนทุกคืนก็กลายเป็นกิจวัตรประจำวันของรีนไปแล้วซึ่งน้ำเสียงของมิสตี้และมุกตลกของเธอทำให้จิตใจของรีนผ่อนคลายจากเรื่องต่างๆที่คิดอยู่ได้มากพอควรและแล้ววันสอบภาคปฏิบัติก็มาถึงวันนี้ครูฝึกซาร่าจัดทีมให้รีนไกอัสอาริสาและรอราต่อสู้กับหุ่นฝึกรบรุ่นใหม่ซึ่งทั้ง4 คนก็ต่อสู้เข้าขากันได้ดีในขณะที่ทีมที่เหลือปัญหาระหว่างยูซิสและมาคิอาที่เข้ากันไม่ได้ทำให้ผลการต่อสู้ออกมาค่อนข้างแย่แม้จะมีจำนวนคนมากกว่าซึ่งทั้ง2 คนก็ถูกครูฝึกซาร่าตำหนิและให้ทบทวนในความผิดพลาดนี้ให้ดีหลังการสอบครูฝึกซาร่าจึงได้ประกาศรายละเอียดการฝึกภาคสนามของสัปดาห์นี้ต่อปรากฏว่าทีม A รีนต้องรวมกลุ่มกับเอมม่ามาคิอัสยูซิสและฟีเดินทางไปยังเมืองบาเรียฮาร์ดเมืองหลวงของอาณาเขตโกรเซนขณะที่ทีม B จะเดินทางไปยังเซนต์อาร์ค
เมืองหลวงเก่าของซัตเทอร์แลนด์ทางใต้ การจัดกลุ่มคราวนี้สร้างความไม่พอใจให้แก่มาคิอัสและยูซิดเป็นอย่างมากพวกเขาไม่เห็นด้วยเลยกับการจัดทีมแบบนี้และอยากขอย้ายทีมแต่ครูฝึกซาร่าก็ยืนกรานการตัดสินใจของเธอมองว่าในเมื่อยูซิดมาจากเมืองบาเรียฮาร์ดการมีเขาอยู่ย่อมจะช่วยเหลือเพื่อนในทีมได้ส่วนตัวมาคิอัสนั้นเขาบอกว่าบาเรียฮาร์ดน่ะเป็นเมืองของพวกชนชั้นสูงและตัวเขาไม่อยากไปที่นั่นครูฝึกซาร่าจึงอธิบายว่าในฐานะครูฝึกเธอมองว่ามันเป็นหน้าที่ของเธอที่จะชี้แนะพวกเขาให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากการฝึกนี้ตัวเธอเองก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทางทหารและไม่ได้อยากใช้คำสั่งทางทหารมาบีบบังคับการฝึกของพวกเขาเลยแต่ถ้าหากพวกเขาสองคนไม่ยอมรับก็ลองมาใช้กำลังสู้กับเธอได้ถ้าหากชนะเธออาจจะเปลี่ยนใจยอมตามที่พวกเขาต้องการในการประลองครูฝึกซาร่าเธอใช้ดาบกับอัลวอการเป็นอาวุธคู่กันสไตล์การต่อสู้ของเธอค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เห็นแบบนั้นแล้วฟีถึงกับเอ่ยปากออกมาว่านี่มันรนหาที่ชัดๆแต่ว่ามาคิอัสกับยูซิดก็ยังไม่ถอดใจดังนั้นเธอจึงอนุญาตให้ริงเข้ามาช่วยพวกเขาสองคนด้วยแม้ว่าจะเป็นการต่อสู้แบบ3 ต่อ 1แต่การต่อสู้ก็สิ้นสุดลงอย่างรวดเร็วไม่ทันไรพวกเขาทั้งหมดก็พ่ายแพ้ดังนั้นกำหนดการฝึกภาคสนามจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงแถมครูฝึกซาร่าเธอยังย้ำอีกว่าอย่าลืมเอาของฝากมาให้เธอด้วยแล้วกันวันเสาร์ที่ 29 พฤษภาคม ปีเซปเทียน 1204 ซึ่งเป็นวันฝึกภาคสนามก็มาถึงบรรยากาศระหว่างมาคิอัสกับยูซิดยังคงตึงเครียดเหมือนเคยตัวมาคิอัสเองก็ตั้งแง่กับรีนไว้ก่อนแล้วว่าไม่ต้องการที่จะสนิทสนมด้วยถึงจะอยู่กลุ่มเดียวกันก็ตามยูซิดได้ทีก็เหน็บแนมมาคิอัสว่าเขานี่ช่างเป็นพวกหัวดื้อจริงๆบรรยากาศในทีมเริ่มมาก็คุกรุ่นแล้วคราวนี้ก็ชักน่าเป็นห่วงแล้วว่าทีม A จะสามารถทำภารกิจที่มอบหมายได้เรียบร้อยดีหรือไม่แต่เหมือนเพื่อนๆคนอื่นๆค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวรีนว่ารีนคือความหวังของหมู่บ้านที่จะสามารถทำให้มาคิอัสกับยูซิดนั้นคืนดีกันได้ระหว่างเดินทางบรรยากาศในทีมเป็นไปอย่างน่าอึดอัดรินจึงเสนอให้ยูซิดช่วยอธิบายเกี่ยวกับเมืองบาเรียฮาร์ดให้พวกเขาได้รู้จักสักหน่อยแต่ไม่ไหวยูซิดยังคงเลือกที่จะพูดเหน็บแนมว่าน่าจะให้คนเรียนเก่งที่ขยันอ่านตำราอย่างมาคิอัสเป็นคนเล่าเพราะการได้ฟังคำวิพากษ์วิจารณ์จากมุมมองของคนที่ไม่ใช่ชนชั้นสูงน่าจะอธิบายเมืองนี้ได้ดีกว่าคำพูดแบบนั้นของยูซิดทำให้มาคิอัสเริ่มโกรธขึ้นมาจนทั้งสองเกือบจะมีปากเสียงกันอีกครั้งรีนรีบขัดขึ้นมาก่อนที่เรื่องจะบานปลายเขาอ้างถึงพฤติกรรมของทั้งสองคนที่เป็นแบบนี้ว่าทำให้การฝึกรอบก่อนของทั้งสองคนได้คะแนนประเมินแค่ระดับ E หากรอบนี้ยังทำตัวแบบนี้กันอีกคงไม่แคล้วสอบตกกันแน่นอนตัวรีนเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าการร่วมทีมกันรอบนี้ทั้งสองคนจะต้องกลายเป็นเพื่อนกันเพราะคลาส7ทุกคนต่างมีชาติกำเนิดที่มีความแตกต่างกันความขัดแย้งย่อมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่อย่าลืมว่าในช่วง 2-3 วันนี้แม้จะไม่ชอบหน้ากันแค่ไหนสุดท้ายพวกเขาก็คือทีมเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันถ้าหากพวกเขาไม่อยากแพ้ให้กับทีม B ก็มีแต่ต้องร่วมมือกันเท่านั้นแม้รีนเองจะไม่อยากคิดเรื่องแพ้ชนะมากนักแต่การที่พวกเขา3 คนแพ้ให้กับอาจารย์ซาร่าเมื่อวันก่อนส่วนหนึ่งก็เพราะพวกเขาไม่สามารถร่วมมือกันต่อสู้ได้ฟีที่หลับมาตลอดทางก็ช่วยพูดเสริมให้กับรีนว่าแม้อาจารย์ซาร่าจะแข็งแกร่งแต่หากพวกเขาร่วมมือกันได้ดีกว่านี้ก็น่าจะรับการโจมตีของเธอได้บ้างอาจไม่ถึงขั้นชนะแต่ก็คงไม่พ่ายแพ้อย่างหมดท่าแบบนั้นเอมม่าเองก็ว่าทีม B คราวนี้ทุกคนค่อนข้างเข้ากันได้ดีหากไม่ร่วมมือกันก็ชนะได้ยากจากการโน้มน้าวของเพื่อนๆทำให้มาคิอัสและยูซิดที่ไม่อยากแพ้ให้กับทีม B ยอมสงบศึกกันชั่วคราวจนกว่าการฝึกภาคปฏิบัติครั้งนี้จะเสร็จสิ้นเฮ้ยขนาดฟีกับเอมม่ายังเอ่ยปากเลยว่าเห็นแบบนี้แล้วยังถือว่าดีกว่าการฝึกรอบที่แล้วซะอีกทำเอารีนไม่กล้าคิดเลยว่าครั้งก่อน2 หนุ่มจะเดือดกว่านี้สักแค่ไหนกันระหว่างนั่งรถไปด้วยกันรีนพยายามหาจังหวะที่จะขอโทษมาคิอัสในเรื่องที่เขาปกปิดเรื่องฐานะของตัวเองเอาไว้มาคิอัสแม้จะยังมีท่าทีมึนตึงแต่ก็ไม่ได้แสดงออกว่าเกลียดอะไรรีนนัก
ยูซิดแนะนำเมืองบาเรฮาร์ทที่พวกเขากำลังไปเยือนนี้ให้ฟังว่าบาเรฮาร์ทเป็นเมืองสำคัญของอาณาเขตโครเซนเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่และมีประชากรประมาณ 300,000 คนด้วยภูมิภาคที่เป็นเนินเขาทำให้เป็นถิ่นที่อยู่ของตัวมิงจำนวนมากซึ่งขนของมันถือเป็นสินค้าที่มีมูลค่าและนอกจากนี้อาณาเขตโครเซนยังเป็นที่รู้จักกันดีว่ามีเหมืองแร่อัญมณีคุณภาพดีทำให้อัญมณีและขนสัตว์กลายเป็นสินค้าหลักของเมืองบาเรฮาร์ทและที่นี่ยังมีช่างฝีมือเป็นจำนวนมากจนเกิดเป็นอาร์ติสันสตรีทหรือถนนช่างฝีมืออยู่ทางด้านใต้ของเมืองและอัญมณีต่างๆที่ถูกขายในเมืองหลวงเฮมดาวก็ล้วนมาจากเมืองบาเรฮาร์ททั้งสิ้นยูซิดได้เตือนพวกเพื่อนๆในทีมให้จำขึ้นใจเกี่ยวกับเมืองบาเรฮาร์ทอย่างหนึ่งคือมันเป็นความจริงที่เมืองนี้มักถูกพูดถึงว่าเป็นเมืองของเหล่าขุนนางเพราะตั้งแต่ถนนช่างฝีมือถึงฐานที่ตั้งของกองกำลังประจำดินแดนหรือจัตุรัสใหญ่ไปจนถึงสนามบินทุกสิ่งที่นั่นถูกบริหารด้วยเหล่าขุนนางโดยมีตระกูลอัลบาเรียเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนฉะนั้นเมื่ออยู่ในบาเรียฮาร์ทขอให้ระวังการกระทำหรือการแสดงออกที่จะเป็นการต่อต้านชนชั้นสูงไว้จะดีกว่าเมื่อขบวนรถไฟเคลื่อนขบวนเข้าจอดอย่างชาญชาลาของสถานีรถไฟเมืองบาเรฮาร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปรากฏขบวนเจ้าหน้าที่ออกมาต้อนรับยูซิดทุกคนต่างกุลีกุจอเข้ามาบริการจนน่าอึดอัดยูซิดรู้สึกไม่พอใจนักเพราะเขามาที่นี่ในฐานะนักเรียนเตรียมทหารคนหนึ่งขณะที่ยูซิดกำลังลำบากใจอยู่นั้นโชคดีที่ลอร์ดรูฟัสพี่ชายของยูซิดเข้ามาขัดจังหวะพอดีทั้งสองพี่น้องไม่ได้เจอกันมากกว่า3 เดือนแล้วตั้งแต่ยูซิดมาเรียนที่นี่ยูซิดเขียนจดหมายถึงรูฟัสบ่อยๆจนทำให้เขาพลอยได้รู้จักเด็กๆจากคลาสเซเว่นไปด้วยคราวนี้รูฟัสเป็นตัวแทนของบิดาที่มารับทุกคนเข้าสู่เมืองบาเรฮาร์ทด้วยความที่อาคารต่างๆในเมืองนี้ถูกสร้างขึ้นโดยมีรูปแบบทางสถาปัตยกรรมที่คล้ายคลึงกันคือมีหลังคาเป็นสีเขียวเข้มเมืองนี้จึงได้รับฉายาว่า The Verdant City หรือนครสีเขียวทั้งหมดเดินทางเข้าสู่เมืองบาเรฮาร์ทพร้อมกับรูฟัสด้วยรถยนต์ออฟเมนต์คราวนี้ผู้ที่จะมอบหมายภารกิจให้พวกเขาก็คือรูฟัสนั่นเองขณะเดินทางเข้าเมืองด้วยกันรูฟัสได้พูดคุยกับเด็กๆทุกคนอย่างเป็นกันเองรูฟัสรู้จักกับบารอนชวันเซอร์พ่อของรินเป็นอย่างดีน่าจะเกือบ10 ปีแล้วที่ทั้งสองเคยไปร่วมงานแข่งล่าสัตว์ด้วยเหยี่ยวที่แถบชานเมืองเฮมดาวด้วยกันซึ่งพ่อของรินได้สอนเทคนิคต่างๆแก่เขามากมายรูฟัสเองก็ทักทายมาคิอัสด้วยเช่นกันเขารู้ว่าบิดาของมาคิอัสคือผู้ว่าการนครหลวงเรกนิสถึงแม้ทั้งสองจะมีตำแหน่งที่แตกต่างกันแต่ในอดีตพ่อของมาคิอัสมักให้คำแนะนำที่ยอดเยี่ยมแก่เขาเสมอแถมเขายังขอฝากฝังยูซิดไว้กับมาคิอัสอีกด้วยแม้มาคิอัสจะอ้อมแอมรับปากอย่างสุภาพแต่จากท่าทีที่ดูอ่อนลงทำให้รูฟัสพลอยอดหัวเราะออกมาไม่ได้เดิมทีรูฟัสบอกว่ายูซิดจะต้องเข้าไปพักที่คฤหาสน์ทำให้ยูซิดมีสีหน้าที่ตึงเครียดขึ้นมาทันทีแต่สุดท้ายพอรู้ว่ารูฟัสแค่หยอกเล่นและเขาจองโรงแรมไว้ให้เพราะน่าจะสะดวกกับยูซิดมากกว่าสีหน้ายูซิดก็ดูผ่อนคลายขึ้นเพื่อนๆที่ฟังอยู่ต่างก็รู้สึกว่ายูซิดน่าจะมีเรื่องที่ปิดบังเอาไว้รูฟัสจัดแจงที่พักให้ทุกคนเข้าพักที่โรงแรมเอสเมอรัลดาส่วนตัวเขาเองต้องเป็นตัวแทนของบิดาไปร่วมงานเลี้ยงที่เมืองเฮมดาวจึงไม่อาจอยู่พูดคุยด้วยได้นานนักตลอดเวลาที่ได้พูดคุยกับรูฟัสภาพลักษณ์ของเขาเป็นคนที่ไม่ถือตัวดูฉลาดและสุขุมรวมถึงท่าทีเวลาพูดคุยกับยูซิดเพื่อนๆที่สังเกตอยู่ข้างๆต่างรับรู้ได้ว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องที่รักกันมากและดูเหมือนยูซิดมักถูกพี่ชายหยอกเย้าและแพ้ทางพี่ชายเสียทุกทีจนฟีอดสัพยอกไม่ได้ว่ายูซิดเหมือนน้องชายตัวน้อยเวลาอยู่กับพี่ชายเลยนั่นทำให้ยูซิดรีบเดินหนีเข้าโรงแรมไปด้วยฐานะส่วนตัวของยูซิดทำให้ทางโรงแรมจะจัดห้องพักส่วนตัวไว้ให้แต่ยูซิดยืนกรานว่าเขามาในฐานะนักเรียนคนหนึ่งขอให้จัดห้องพักแยกสำหรับชายหญิงจะเป็นการดีกว่าซึ่งเพื่อนๆต่างก็ไม่มีใครขัดข้องภารกิจแรกของพวกเขาก็คือการช่วยเหลือเบนนักท่องเที่ยวตามหาน้ำตาลนางไม้เพื่อทำแหวนแต่งงานเพราะราคาแหวนของที่นี่ค่อนข้างแพงกว่าที่เบนคาดเอาไว้ดังนั้นช่างฝีมือบรูคจึงได้แนะนำให้ใช้หินมีค่าอื่น
หรือพวกพลอยอย่างน้ำตานางไม้แทนอัญมณี เอมมาอธิบายว่าน้ำตานางไม้เกิดจากยางไม้ที่แข็งตัวหลังจากสัมผัสกับอากาศมาเป็นเวลานานมันโปร่งใสและมีแสงที่เป็นประกายมีความงดงามไม่แตกต่างจากพวกเซปเทียมเลยช่างบรูคบอกว่าน้ำตานางไม้จะเก็บได้จากต้นไม้ที่โตบริเวณทางเหนือของโครเซนไฮเวย์ขณะที่พวกเขากำลังแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอยู่นั้นก็ปรากฏชายในชุดคลุมสีขาวคนหนึ่งซึ่งกำลังเลือกดูสินค้าภายในร้านได้ยินเรื่องนี้เข้าเขาเข้ามาแนะนำตัวว่าเขาคือบารอนบลูบลองผู้ซึ่งหลงใหลในศิลปกรรมและความงามบารอนคนนี้มีบุคลิกและการพูดที่ฟังดูประหลาดยูซิดเองก็ไม่เคยเห็นหน้าชายคนนี้มาก่อนบารอนให้ข้อมูลแก่พวกรีนว่าเขาเห็นน้ำตานางไม้ที่ค่อนข้างมีความบริสุทธิ์ระหว่างทางที่มาที่นี่เมื่อเช้านี้หลังจากเจอน้ำตาของนางไม้ตามสถานที่ที่บารอนบลูบลองได้บอกไว้ระหว่างทางเข้าเมืองพวกรีนก็พบรถถังติดเกราะเบาของอาณาเขตโครเซนกำลังเคลื่อนพลที่มาจากเขตเคลดิกเข้าไปสมทบกับกองกำลังหลักในเมืองจากการสังเกตของฟีเธอเห็นว่ารถถังรุ่นนี้เป็นรุ่นล่าสุดของไรฟอร์ดที่ผลิตออกมาแม้พลังการทำลายของมันจะไม่มากแต่ก็เป็นรุ่นที่มีความคล่องตัวสูงยูซิดเห็นว่าพวกเขาเสียเวลากันไปมากแล้วจึงเร่งเพื่อนๆให้กลับเมืองขณะกำลังส่งมอบของจากภารกิจนั้นพวกรีนก็สังเกตเห็นช่างฝีมือบรูคดูมีท่าทีแปลกๆขณะนั้นเองก็มีน้ำเสียงที่วางท่าของชายคนหนึ่งเร่งให้พวกเขาส่งมอบน้ำตานางไม้ออกมาชายที่กำลังวางท่าใหญ่โตคนนั้นมีชื่อว่าเขากอติหลังจากได้รับการยืนยันว่าน้ำตานางไม้จากช่างฝีมือบรูคเป็นของแท้เขากอติก็กลืนมันลงไปในทันทีสร้างความตกตะลึงให้กับพวกรีนไม่น้อยเพราะนั่นเป็นของที่พวกเขาหามาให้กับเบนแต่กลับถูกท่านเขาคนนี้แย่งไปเสียได้มาคีอัสทนไม่ไหวจึงปรีออกไปต่อว่าจนเกือบจะมีเรื่องราวจากการใช้ถ้อยคำที่จับจ้วงชนชั้นสูงโชคดีว่าเขากอติกำลังอารมณ์ดีเพราะได้ของที่ต้องการจึงไม่อยากเอาเรื่องและก่อนที่เรื่องจะลุกลามไปมากกว่านี้ยูซิดได้ออกมาตำหนิพฤติกรรมของเขากอติและต่อว่าท่านเขาที่มาแย่งน้ำตาของนางไม้ที่พวกยูซิดไปหามาเขากอติมีท่าทีตกใจและนอบน้อมลงทันทีที่เห็นยูซิดเขารีบแก้ตัวเป็นพลวันว่าเขาได้จ่ายเงินซื้อสิ่งนี้ต่อจากเบนมาแล้วจากคำบอกเล่าของสาวใช้นอราท่านเขากินมันเข้าไปก็เพราะทางตะวันออกเชื่อว่าน้ำตานางไม้ถูกนำมาใช้เป็นยาสมุนไพรมันถูกนำมาใช้เป็นยาบำรุงกำลังบางก็เชื่อว่านำมาช่วยชะลอความแก่เมื่อเรื่องทั้งหมดกระจ่างหลังเขากอติขอตัวกลับไปมาคีอัสก็ได้ขอโทษเพื่อนๆที่ตัวเองอารมณ์ร้อนจนเกือบทำให้ทุกคนเกิดเรื่องขึ้นมาตัวเบนเองก็กล่าวขอโทษพวกเด็กๆที่ทำให้ต้องยุ่งยากกับการไปตามหาของมาให้เขาซึ่งเขาเองก็ลำบากใจและรู้สึกยากที่จะปฏิเสธท่านเขาคนนั้นเบนบ่นให้พวกเขาฟังว่าการคัดค้านคำสั่งของขุนนางเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากต่อให้เป็นที่นครหลวงเฮมดาวที่แม้จะไม่รุนแรงถึงเพียงนี้ก็ตามไม่รู้ว่าบารอนบลูบลองมายืนฟังเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่เขารู้เรื่องที่พวกรีนมาฝึกภาคปฏิบัติที่นี่กันและเปรียบเปรยเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ว่าเป็นเพียงดั่งละครน้ำเน่าที่แม้จะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดแต่การต่อสู้กับความอายุติธรรมของพวกรีนนั้นช่างน่าทึ่งและคือความสวยงามที่แท้จริงวลีในการกล่าวของบารอนคนนี้ฟังดูประหลาดหูยิ่งนักไหนจะพฤติกรรมที่ยื่นมือช่วยเหลือพวกรีนด้วยการบอกข้อมูลต่างๆให้อีกแม้จะมีบุคลิกชวนให้น่าสงสัยก็ตามแต่พวกรีนก็ไม่ได้นำมาใส่ใจนักสำหรับภารกิจนี้ช่างฝีมือบรูคถือว่าพวกรีนสามารถจัดการภารกิจได้สำเร็จแม้จะไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ตกลงกันไว้แต่แรกเพราะมีเหตุอื่นมาแทรกแซงก็ตามสำหรับภารกิจต่อไปของพวกเขาในวันนี้คือการปราบปรามมอนสเตอร์ดุร้ายในออร็อกแคนยอนแล้วไปรายงานผลยังป้อมปราการออร็อกที่อยู่อีกฝากของหุบเขาภารกิจนี้จะต้องเดินทางผ่านออร็อกแคนยอนที่มีมอนสเตอร์ชุกชุมคงเป็นการยากที่จะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ดังนั้นยูซิดจึงขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวเอาไว้ตลอดเวลาที่อยู่ในออร็อกแคนยอนพวกเขาเดินทางกันอย่างระมัดระวังจนกระทั่งพบกับเฟสสปินเนอร์มอนสเตอร์ดุร้ายในภารกิจและเป็นเพราะมาคีอัสและยูซิดไม่สามารถสร้างคอมแบทลิงค์ขึ้นมาได้ทำให้การปราบปรามเป็นไปค่อนข้างลำบากแม้สุดท้ายพวกเขาจะปราบมันลงได้ก็ตาม
มาคีอัสและยูซิต่างกระโทษกันไปมาทั้งสองกำลังจะลงไม้ลงมือกันอยู่แล้วรีนรีบร้อนเข้าไปห้ามปรามแต่ทั้งคู่ต่างก็ไม่มีใครยอมหยุดขณะที่ความสนใจของทุกคนอยู่ที่มาคีอัสและยูซิเจ้าเฟสสปินเนอร์ตัวนั้นมันยังไม่ตายแล้วพุ่งเข้ามาโจมตีรีนสังเกตเห็นได้ทันจึงรีบวิ่งเข้ามาผลักทั้งสองคนออกไปทำให้ตัวเขาได้รับการโจมตีนั้นแทนจากนั้นฟีจึงรีบเข้ามาจัดการซ้ำจนมันตายสนิททันทีการที่รีนได้รับบาดเจ็บส่วนหนึ่งเป็นเพราะความประมาทที่ไม่ได้เช็คศพของมอนสเตอร์หลังจัดการมันแล้วให้ดีเอมม่ารีบเข้ามาช่วยปฐมพยาบาลทำแผลให้และเป็นเพราะรีนเข้ามาช่วยเหลือจนตัวเองได้รับบาดเจ็บทำให้มาคีอัสและยูซิต่างรู้สึกผิดที่พวกตัวเองมัวแต่ทะเลาะกันรีนไม่ได้กล่าวโทษพวกเขาทั้งสองคนเลยสักนิดและกลับรู้สึกโล่งใจด้วยซ้ำที่พวกเขาสองคนไม่ได้รับอันตรายซึ่งการบาดเจ็บนี้ทำให้รีนไม่สามารถนำทีมได้อีกต่อไปก่อนจะเดินทางกันต่อเอมม่าเรียกรีนเอาไว้เธอเอามือมาสัมผัสไหล่ที่ได้รับบาดเจ็บของรีนและพูดพึมพำอะไรบางอย่างออกมา Heal him, Kyrie Eum. ชั่วขณะหนึ่งรีนรู้สึกถึงความอบอุ่นแผ่ซ่านขึ้นมาบริเวณนั้นขณะที่เขากำลังจะเอ่ยปากถามเอมม่าที่ทำทีเช็คผ้าพันแผลก็หยุดมือพร้อมทั้งกำชับให้รีนเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดหลังจากรีนได้รับบาดเจ็บทั้งมาคีอัสและยูซิต่างก็มีท่าทีอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดสองหนุ่มต่างเป็นห่วงอาการของรีนบอกว่าเขาไม่เป็นอะไรตอนนี้เลือดก็หยุดไหลและไม่เจ็บแผลแล้วรีนประหลาดใจก็เลยถามเอมม่าว่าเธอได้ทายาอะไรให้เขาตอนทำแผลหรือเปล่าเอมม่าอึกอักก่อนจะบอกว่าเธอทายาสมุนไพรจากบ้านเกิดที่คุณยายของเธอเป็นคนทำให้ฟีฟังแล้วก็อยากได้ยาสูตรนั้นเหมือนกันเอมม่าเลยเบี่ยงประเด็นมาที่ฟีทันทีว่าฟีดูจะกำจัดมอนสเตอร์ได้ชำนาญเลยทีเดียวมาคีอัสเห็นว่าในการต่อสู้ทุกๆครั้งฟีเองก็มีส่วนช่วยทีมได้ดีทั้งที่อายุน้อยกว่าพวกเขาทุกคนถึง2 ปีฟีไม่ได้ปฏิเสธอะไรในเรื่องนี้เธอยอมรับว่าเธอคุ้นเคยกับการต่อสู้มาก่อนทำให้เพื่อนๆต่างสงสัยว่าที่ผ่านมาฟีใช้ชีวิตยังไงถึงใช้คำว่าคุ้นเคยกับมันระหว่างทางพวกเขายังแวะเก็บเกลือสีชมพูมาด้วยนี่เป็นภารกิจที่พวกเขารับเพิ่มมาระหว่างเดินทางมาที่ป้อมปราการออร็อกเพราะมีชนชั้นสูงต้องการเกลือเหล่านี้มาใช้ในการอาบน้ำป้อมออร็อกอยู่ถัดไปอีกไม่ไกลตัวป้อมปราการมีขนาดใหญ่มองเห็นได้แต่ไกลเป็นฐานทัพของกองกำลังประจำดินแดนของอาณาเขตนี้พวกเขาเดินอีกเพียงนิดเดียวก็จะถึงที่หมายแล้วระหว่างนั้นก็พบเห็นขบวนรถไฟบรรทุกสินค้าจากบาเรียฮาร์ดมุ่งหน้าเข้าไปยังป้อมปราการสิ่งที่ถูกผ้าคลุมเอาไว้และกำลังถูกขนส่งไปนั้นคือรถถังติดเกราะหนักจำนวนมากนั่นเป็นรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดจากบริษัทไรฟอร์ดชื่ออักเซนยูซิตเห็นดังนั้นก็เริ่มมีสีหน้าที่เคร่งเครียดขึ้นและรีบมุ่งหน้าไปยังป้อมปราการในทันทีพวกเขามารายงานภารกิจการปราบปรามสัตว์ประหลาดกับทหารยามประจำดินแดนที่หน้าป้อมแรกเริ่มเหล่าทหารไม่มีใครเชื่อว่าเด็กๆอย่างพวกรีนจะกำจัดสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้จริงจนกระทั่งทหารยามสังเกตเห็นยูซิตที่ยืนอยู่ด้านหลังของเพื่อนๆจึงรีบเปลี่ยนท่าทีทันทีแม้กระทั่งที่นี่เองอิทธิพลของยูซิตก็ยังส่งผลยูซิตจึงได้โอกาสถามถึงรถไฟขนส่งสินค้าขบวนนั้นต่อจากคำบอกเล่าของทหารตอนนี้กองกำลังประจำดินแดนเริ่มมีการเสริมความแข็งแกร่งทางการรบมากขึ้นพวกเขาเริ่มมีการจัดหารถถังเข้ามาและเมื่อเดือนที่แล้วเพิ่งมีการบูรณะซ่อมแซมตัวป้อมปราการรวมถึงเสริมการป้องกันการโจมตีทางอากาศด้วยพวกทหารมั่นใจว่าความแข็งแกร่งด้านการรบของพวกเขาตอนนี้ไม่แพ้กองทหารของจักรวรรดิอย่างแน่นอนจากสถานการณ์ที่รับฟังมาดูเหมือนตอนนี้ทางกองกำลังประจำดินแดนกำลังเตรียมพร้อมกับการทำสงครามทั้งที่พื้นที่แห่งนี้ไม่ได้มีเขตแดนติดกับพื้นที่พิพาทอย่างครอสเบลเลยสักนิดนั่นสร้างความไม่สบายใจให้แก่มาคิอัสเป็นอย่างมากเขาเรียกยูซิตให้หยุดเดินพวกเขาต้องการคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้านยูซิตเขาได้ชี้แจงให้เพื่อนๆได้เห็นข้อเท็จจริงอย่างใจเย็นว่าการเตรียมพร้อมรบเช่นนี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้เรื่องนี้มาคิอัสเองก็รู้ดีขณะนี้ความตึงเครียดระหว่างกลุ่มปฏิรูปที่นำโดยออสบอร์นกับกลุ่มชนชั้นสูงเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นแม้ว่าตอนนี้ภายในจักรวรรดิจะดูสงบแต่ความขัดแย้งจะปะทุออกมาเมื่อไหร่ก็ได้การเตรียมพร้อมทั้งหมดนี้ย่อมเป็นการตัดสินใจของพ่อของเขา
ซึ่งตัวยูซิดไม่ขอออกความเห็นใดๆทั้งสิ้นกับเรื่องนี้แต่หากพวกเขาอยากตอบว่าหรือบ่นอะไรตัวยูซิดก็พร้อมที่จะรับฟังเมื่อได้ฟังยูซิดชี้แจงเช่นนั้นแล้วมาคิอัสก็มีท่าทีสงบลงและไม่ได้โต้แย้งอะไรขึ้นมาอีกระหว่างที่พวกเขากำลังเดินทางกลับสู่เมืองบาริฮัตนั้นก็ได้ยินเสียงไซเรนดังขึ้นพร้อมกันนั้นก็มีวัตถุประหลาดสีเงินลอยผ่านพวกเขาไปรีนสังเกตเห็นว่ามีเด็กกำลังขับขี่อยู่บนวัตถุประหลาดนั้นด้วยมันเคลื่อนที่มาจากทางป้อมออร็อกไม่นานนักก็มีรถถังของกองกำลังประจำดินแดนไล่ตามมาพวกทหารกำลังไล่ตามวัตถุประหลาดสีเงินที่บุกรุกเข้าไปในป้อมปราการนั้นอยู่ยูซิดให้ข้อมูลว่าเขาเห็นมันมุ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้วยความเร็วที่คงที่หลังพวกทหารรีบร้อนจากไปเพื่อนๆทุกคนกำลังตกอยู่ในความคิดของตนเองยูซิดจึงเตือนสติเพื่อนๆให้ปล่อยเรื่องนี้ไปเป็นหน้าที่ของกองกำลังประจำดินแดนจัดการจะดีกว่าพวกเราเป็นเพียงนักเรียนควรสนใจแค่ภารกิจที่รับผิดชอบมาเอมม่าจึงเสนอให้ทุกคนเขียนเหตุการณ์นี้ลงไปในรายงานประจำวันด้วยขณะนั้นเองรีนก็รู้สึกตัวว่าอาการบาดเจ็บหายสนิทแล้วสร้างความประหลาดใจแก่เพื่อนๆทุกคนจนฟีหยอกเย้าว่ารีนเป็นตัวประหลาดรีนรีบยกความดีเรื่องนี้ให้กับยาของคุณยายเอมม่าทันทีเมื่อหายดีแล้วเขาจึงกลับมานำทีมได้อีกครั้งกว่าจะกลับมาถึงเมืองบาริฮาร์ดก็เป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินแล้วทุกคนรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นอย่างมากจากการสังเกตของยูซิดตัวเมืองยังคงดูเงียบสงบเหมือนเคยแสดงว่าวัตถุประหลาดสีเงินนั่นไม่ได้ผ่านมาทางนี้ดังนั้นพวกเขาจึงรีบกลับไปที่โรงแรมเพื่อมาสรุปรายงานประจำวันกันต่อหน้าทางเข้าโรงแรมยูซิดสังเกตเห็นรถคันหนึ่งที่ดูคุ้นตาเคลื่อนตัวมาจอดเขาหยุดอึ้งไปสักพักก่อนร้องออกมาว่าพ่อแล้วรีบวิ่งไปหาทันทีผู้ที่อยู่ในรถคันนั้นคือดายุกอัลบาเรียพ่อของเขานั่นเองยูซิดละล่ำละลักเอ่ยคำทักทายและจะแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักแต่กลับถูกตัดบทอย่างเย็นชาดายุกอัลบาเรียไม่ได้สนใจจะรับฟังอะไรจากยูซิดมากนักเขาบอกเพียงว่าแม้เขาจะย้ำกับรูฟัดไปแล้วว่าให้อิสระแก่ยูซิดได้ทำอะไรตามต้องการแต่ยูซิดควรจะตระหนักว่าเขามีชื่อตระกูลอัลบาเรียติดตัวอยู่ดังนั้นอย่าได้ทำอะไรที่เสื่อมเสียถึงวงตระกูลอัลบาเรียเป็นอันขาดก่อนเคลื่อนรถจากไปเขาพูดทิ้งท้ายกับลูกชายเพียงแค่ถ้าหากมีอะไรเขาจะเป็นคนติดต่อมาเองมันช่างเป็นภาพการพบปะทักทายของพ่อลูกที่แสนสั้นและเย็นชาเสียเหลือเกินมาคิอัสถามย้ำเพื่อความแน่ใจว่าชายผู้นั้นคือดายุกอัลบาเรียผู้ปกครอง1 ใน 4ตระกูลใหญ่และเป็นผู้ดูแลอาณาเขตนี้จริงๆหรือยูซิดกลับตัดพ้อว่าใช่นั่นคือดายุกอัลบาเรียและโชคชะตาช่างเล่นตลกนักคนผู้นั้นคือพ่อของเขาด้วยเช่นกันเมื่อรู้สึกตัวยูซิดจึงขอโทษทุกคนที่ตนพูดจาไม่เหมาะสมออกมาแล้วตัดบทชวนทุกคนไปทานอาหารเย็นด้วยกันในช่วงหัวค่ำขณะที่พวกรีนเริ่มผ่อนคลายกับบรรยากาศและเพลิดเพลินกับรสชาติของอาหารจึงเริ่มพูดคุยกันถึงได้รู้ว่าร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านประจำของยูซิดเรียกได้ว่าเขาโตมาเพราะอาหารที่นี่เลยก็ว่าได้เมื่อดูจากอาหารอุ่นๆที่เชฟเตรียมไว้ให้และใช้วัตถุดิบอย่างดีนำมาทำอาหารแล้วทุกคนก็เห็นถึงความใส่ใจของเชฟที่มีต่อยูซิดเป็นอย่างดีบรรยากาศสบายๆแบบนี้ทุกคนต่างก็นึกถึงเพื่อนๆในทีม B ขึ้นมาครั้งก่อนตอนที่รีนฝึกที่เมืองเคลดิกวันแรกก็มานั่งนึกถึงทีม B หลังเสร็จภารกิจแบบนี้เหมือนกันฟีเลยบอกว่าการฝึกครั้งก่อนทีม B ไม่มีช่วงสงบสุขแบบนี้เลยสักนิดทำเอามาคิอัสร้อนตัวขึ้นมาทันทียูซิดยังกังวลว่าผลงานของพวกเขาในวันนี้อาจยังไม่ดีพอหากต้องเทียบกับทีม B แต่รีนกลับไม่ร้อนใจในเรื่องนี้เลยเขาบอกว่ายังเหลือเวลาอีก1 วันแถมวันนี้วันเดียวพวกเขาก็เจอเหตุการณ์เด็ดๆหลายอย่างแล้วมาคิอัสช่วยเสริมขึ้นว่าอย่างแรกพวกเขาสำรวจพบอัตราการเก็บภาษีที่สูงขึ้นผิดปกติว่าเรื่องนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลงทุนเพื่อเสริมกำลังรบทางการทหารของที่นี่ในประเด็นนี้ยูซิดอยากให้เพื่อนๆในทีมลองพิจารณาอีกมุมหนึ่งดูบ้างเขาได้อ้างถึงกองทัพจักรวรรดิที่ทุกคนรู้ดีว่ามีอำนาจทางการทหารมหาศาลและกองทหารของจักรวรรดิก็เป็นกองรบที่ดีที่สุดในทวีปนี้เขาให้เพื่อนๆเดาดูว่ากองทัพจักรวรรดิจะมีรถถังอักเซนแบบนั้นอยู่ในการควบคุมในจำนวนเท่าไหร่
มีสัก100 ถึง 200 คันน่าจะได้ ฟีลองเดาขึ้นมาจำนวนที่ฟีคาดการมานั้นไม่ผิดจากความเป็นจริงมากนักและอำนาจในการสั่งการกองรบของจักรวรรดิกว่า 70% อยู่ภายใต้การสั่งการของนายกออสบอร์นแล้วแบบนี้คิดว่ากองกำลังทหารของพวกขุนนางจะสามารถต้านทานกองรบขนาดนั้นได้หรือนั่นคือเหตุผลว่าทำไมกองกำลังประจำดินแดนถึงต้องมีการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับกองรบของตนรีนฟังแล้วก็ได้แต่ทอดถอนใจว่าเป็นชาวเอเรโบเนียด้วยกันแท้ๆเหตุใดใหญ่จึงต้องสู้รบกัน Ah, the travails of youth. How noble and beautiful they are. เหตุไฉนความทุกข์ใจของคนวัยหนุ่มสาวจึงงดงามถึงเพียงนี้เสียงชายคนหนึ่งดังขึ้นขัดบทสนทนาของพวกรีนคนพูดประโยคแปลกๆแบบนี้ได้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือบารอนบลูบลองชายคนนี้ทำทีเดินเข้ามาทักทายพวกรีนที่เพิ่งเสร็จภารกิจของวันนี้กันแต่ในคำพูดที่สวยหรูอันยืดยาวของเขานั้นมีเจตนาแฝงการเหน็บแนมที่ซ่อนเอาไว้ไม่มิดไม่ว่าจะคำพูดเสียดสีที่ว่าเหตุใดอากาศบริสุทธิ์ในนครสีเขียวจึงเจือไปด้วยกลิ่นเหล็กเช่นนี้หรือเหตุใดดยุคอาบาเรียผู้มากความสามารถจึงชอบเล่นกับไฟแต่ก็คงต้องมีแต่เล่นกับไฟเท่านั้นจึงจะสร้างดอกไม้ไฟขึ้นมาได้คำพูดไร้มารยาทแบบนี้ทำเอามาคิอัสและเอมม่าทนฟังไม่ได้จึงบอกออกไปบารอนรีบแก้ตัวว่าเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรและอวยพรให้อีก1 วันที่เหลือของพวกรีนเป็นวันที่ดีก่อนค้อมตัวลาจากไปก็เพราะชนชั้นสูงมักเป็นแบบนี้ไงถึงได้เกลียดนักมาคิอัสหงุดหงิดใจจนบ่นออกมาคราวนี้ยูซิดเองก็เห็นด้วยเขาสงสัยว่าชายคนนี้อาจจะไม่ใช่ชนชั้นสูงเอมม่าก็คิดแบบเดียวกันเธอรู้สึกว่าบารอนพยายามเลียนแบบทำตัวให้เหมือนพวกขุนนางจนดูโอ้อวดเกินจริงส่วนตัวรีนเขารู้สึกว่าชายคนนี้มีพฤติกรรมที่น่าสงสัยทำไมบารอนจึงรู้ว่าพวกรีนเหลือเวลาฝึกที่นี่แค่วันเดียวแม้พวกรีนจะเคยคุยกับเขาเรื่องการฝึกภาคสนามก็จริงแต่ไม่เคยมีใครบอกชายคนนี้เลยว่าจะอยู่ที่เมืองนี้นานแค่ไหนหลังจากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไปมาสุดท้ายฟีอดเปรยออกมาไม่ได้ว่าทำไมวันนี้ดูเหมือนพวกเขาจะเจอแต่กับคนประหลาดทั้งวันไหนจะทั้งบารอนแล้วก็วัตถุประหลาดสีเงินนั่นกลางดึกคืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังหลับไหลยูซิยังคงไม่สามารถข่มตาหลับลงได้รีนเองก็เช่นกันบทสนทนาระหว่าง2 หนุ่มจึงเริ่มต้นขึ้นยูซิสงสัยว่าทำไมรีนถึงทำตัวไม่เหมือนลูกขุนนางคนอื่นๆเลยรีนจึงบอกว่าส่วนหนึ่งเพราะพ่อของเขามักสอนว่าผู้เป็นนายไม่ควรทำตัวเหนือกว่าผู้ใต้ปกครองแต่จงอยู่แบบเดียวกับพวกเขายูซิชื่นชมว่ารีนมีครอบครัวที่ดีพูดจบเขาก็เงียบไปสักพัก Aren't you going to ask? นายจะไม่ถามอะไรหน่อยหรอจู่ๆยูซิก็ถามขึ้นเขาพอจะรู้ว่าเพื่อนๆต่างเก็บความสงสัยเรื่องที่เขาเจอกับพ่อเมื่อตอนเย็นเอาไว้กรีนสัมผัสได้ว่ายูซิกับพี่ชายดูจะเข้ากันได้ดีแต่กับดยุคผู้เป็นพ่อดูเหมือนจะต่างออกไปยูซิจึงเล่าเรื่องราวของเขาให้รีนฟังว่าพ่อมักเย็นชาแบบนี้กับเขาเสมอเพราะเขาเป็นเพียงลูกนอกสมรสที่เกิดจากแม่ที่เป็นสามัญชนและแม่ของเขาก็เสียไปแล้วเมื่อ8 ปีก่อนรีนได้ยินก็ตกใจจนลุกขึ้นนั่งส่วนเชฟที่ร้านอาหารคนนั้นก็เป็นพี่ชายของแม่หรือลุงของเขานั่นเองเพราะแบบนั้นลุงจึงให้การดูแลยูซิดเป็นอย่างดีมาตลอดหรืออาจจะทำไปก็เพียงเพราะเขาเป็นลูกของท่านดายุคก็ได้รีนได้ฟังก็บอกกับยูซิดว่ายูซิดนั้นเข้มงวดกับตัวเองหรือบางทีก็ดูถูกตัวเองจนเกินไปแม้ว่ายูซิดจะเกิดมาแตกต่างแต่เขาก็ยังคงมีพี่ชายที่เข้ากันได้ดีอยู่ยูซิดเล่าให้รีนฟังต่อว่ารูฟัสเริ่มเข้ามาดูแลเขาตั้งแต่เมื่อ8 ปีก่อนที่เขาเสียแม่ไปรูฟัสเป็นคนสอนมารยาทการเข้าสังคมและสอนการใช้ดาบให้กับเขารีนบอกว่าขณะต่อสู้ดาบของยูซิดเต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อใจที่มีให้กับผู้สอนดังนั้นพอเขาได้พบกับรูฟัสในบ่ายวันนี้จึงพอเดาได้ว่ารูฟัสคือผู้ที่ถ่ายทอดวิชาดาบให้กับยูซิดพอได้ยินรีนพูดแบบนี้แล้วยิ่งทำให้ยูซิดมั่นใจว่ารีนนั้นแตกต่างจากชนชั้นสูงคนอื่นๆจริง
หลังจากเงียบกันไปสักพักคราวนี้ยูซิดถามถึงอาการบาดเจ็บของรีนบ้างรีนบอกว่าตอนนี้แผลปิดสนิทแล้วจนเหมือนไม่เคยได้รับบาดเจ็บมาก่อนหากมีโอกาสคงต้องขอบคุณคุณยายเอมม่าสักครั้งยูซิดลังเลที่จะพูดอะไรบางอย่างอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะลุกขึ้นนั่งเขาตัดสินใจที่จะบอกกับรีนอย่างจริงจังว่าในความคิดของเขารีนเป็นคนที่มักจะทำอะไรสิ่งอันตรายกับตัวเองจนเกินไปอย่างในวันปฐมนิเทศที่พวกเขาตกลงไปในประตูลับรีนรีบพุ่งตัวเข้าไปช่วยรับอาริสะอย่างไม่ลังเลเลยสักนิดทั้งที่สัญชาตญาณของคนทั่วไปมักจะต้องเลือกป้องกันตัวเองไว้ก่อนและวันนี้รีนก็รีบเข้ามาช่วยพวกเขาแบบไม่คิดถึงความปลอดภัยของตัวเองเลยเช่นกันการกระทำแบบนี้แม้จะน่าชื่นชมแต่ในอีกมุมหนึ่งก็ควรถูกตำหนิด้วยส่วนตัวยูซิดมองว่านั่นมันเป็นการกระทำที่ก็ค่อนข้างประหลาดอยู่นะได้ฟังคำพูดที่ตรงไปตรงมาเช่นนี้ทำเอารีนไม่รู้จะตอบยังไงจึงเอนตัวลงนอนสองหนุ่มทั้งคู่ต่างก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายต่างก็รู้จักตัวเองดีจนแทบจะทะลุปรุโปร่งไปทั้งตัวยูซิจึงกล่าวเตือนรีนด้วยความหวังดีว่าเขาอยากให้รีนแก้นิสัยตรงนี้เพราะบางคนอาจมองว่ามันคือความอวดดีอย่างหนึ่งก็ได้ซึ่งมันคงไม่ใช่เรื่องดีกับรีนนักรีนยอมรับว่ายูซิไม่ใช่คนแรกที่มาเตือนเขาแบบนี้อาจารย์ของเขาเองก็คอยย้ำเตือนอยู่เสมอว่าก่อนจะปกป้องคนอื่นก็ต้องรู้จักปกป้องตัวเองให้ได้ก่อนสองหนุ่มมองหน้ากันแล้วหัวเราะเบาๆดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสองคนต่อจากนี้ยังคงต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะก่อนจะคุยกันยาวไปกว่านี้ทั้งคู่จึงตกลงที่จะหยุดพูดคุยกันก่อนจากนั้นสองหนุ่มจึงหลับไปภายในห้องนอนเดียวกันมาคิอัสที่ทุกคนคิดว่าหลับไปแล้วกลับยังคงตื่นอยู่และได้ยินบทสนทนาของพวกรีนทั้งหมดเช้าวันถัดมาหลังจากที่พวกเขาอ่านภารกิจที่รูฟาสฝากผู้จัดการโรงแรมมามอบให้จู่ๆมาคิอัสก็บอกกับยูซิดอย่างจริงจังว่าวันนี้พวกเขาสองคนจะต้องสร้างคอมแบทลิงค์ขึ้นมาให้ได้ภารกิจปราบปรามสัตว์ปีศาจของวันนี้จะทำพลาดแบบเมื่อวานไม่ได้อีกเด็ดขาดยูซิดตอนแรกก็อึ้งไปกับท่าทางของมาคิอัสแต่พอฟังแบบนี้ยูซิก็พอจะเดาได้แล้วว่าเมื่อคืนนี้มาคิอัสคงแอบฟังที่เขากับรีนคุยกันจึงเปิดเผยขึ้นมาและคิดว่ามันคงเป็นวิธีคืนดีตามสไตล์ของมาคิอัสแต่มาคิอัสรีบปฏิเสธเป็นพันละวันว่าไม่ได้แอบฟังแต่สุดท้ายตัวเขาก็หลุดปากพูดออกมาเองยูซิดทำหน้ารู้ทันส่วนคนอื่นๆต่างก็อดคำเขาไม่ได้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานแม้สุดท้ายทั้งคู่จะยังคงพยายามข่มกันว่าใครจะสร้างคอมแบทลิงค์ได้ดีกว่ากันก็ตามแต่แล้วจู่ๆทางครอบครัวก็ส่งคนมารับยูซิกลับไปที่คฤหาสน์ตามคำสั่งท่านดายุกอย่างกระทันหันยูซิสัญญาว่าเขาจะรีบกลับมาช่วยทำภารกิจในช่วงบ่ายแทนพวกเขาจึงนัดแนะมาเจอกันที่โรงแรมในช่วงเที่ยงหรือให้ฝากข้อความทิ้งไว้หากต้องการติดต่อหากันหลังจากยูซิดแยกตัวออกไปมาคิอัสก็โดนคนที่เหลือหยอกเย้าเรื่องที่เขาแอบฟังรีนกับยูซิกคุยกันทันทีมาคิอัสหมดหนทางที่จะตอบโต้จึงได้แต่แซงทำท่าทีคึงค้างกลบเกลื่อนความอายเอาไว้ระหว่างทำภารกิจพวกเขาได้พบกับแอนทอนนักท่องเที่ยวที่มัวแต่ไล่ตามจับผีเสื้อจนหลงทางไปเจอฝูงมอนสเตอร์ไล่กวดแล้ววิ่งหนีมาถึงป้อมออร็อกแต่หาทางกลับไม่ได้จนกระทั่งพวกรีนมาพบเข้าพวกทหารยามที่ป้อมก็ไม่ช่วยอะไรแอนทอนเลยสักนิดบอกว่ามาเองได้ก็น่าจะกลับเองได้สิแต่แอนทอนบอกว่าเขาไม่สามารถผ่านมอนสเตอร์ระหว่างทางกลับไปจนถึงเมืองได้ด้วยตัวเองแน่ๆพวกรีนจึงอาสาพาเขากลับไปส่งในเมืองแม้แอนทอนจะดูเพี้ยนๆไปบ้างแต่ก็คงดีกว่าปล่อยแอนทอนไว้ที่นี่ระหว่างเดินทางข้ามสะพานผ่านหุบเขาขนาดใหญ่แอนทอนขอพวกรีนหยุดแวะสักครู่จากนั้นเขาจึงปีนขึ้นไปบนขอบสะพานหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ตะโกนระบายความในใจลงไปในหุบเขาว่าฉันเกลียดวันงานเทศกาลเฉลิมฉลองและลาก่อนวัยเยาว์ของฉันระหว่างนี้เราจะปล่อยให้รีนพาแอนทอนไปส่งในเมืองกันก่อนและขอนอกเรื่องเล่าเพิ่มเติมนิดนึงนะคะถ้าใครได้เล่นภาค Trail in the Sky มาก่อนน่าจะจำพ่อหนุ่มแอนทอนคนนี้ได้หากอยากรู้เรื่องราวของแอนทอนเพิ่มเติมอย่าลืมไปเล่นภาค Trail in the Sky กันด้วยนะพ่อหนุ่มแอนทอนคนนี้มีวรรณกรรมสุดกวนชวนฮามากๆทีเดียวค่ะ
ในที่สุดพวกเขาก็พาแอนทอนกลับมาถึงเมืองโดยสวัสดิภาพจนได้ และแอนทอนก็ได้เจอกับริกกี้คู่หูของเขาที่เดินทางมาด้วยกันยังไม่ทันได้เล่าอะไรริกกี้แค่มองหน้าแอนทอนก็รู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ทันทีจนรีนแอบคิดในใจว่าริกกี้เองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแอนทอนและริกกี้เล่าว่าพวกเขาเป็นชาวลิเบิลออกเดินทางท่องเที่ยวมาได้ 2-3 เดือนแล้วเพื่อมาตามหาตัวตนของตัวเองล่าสุดเพิ่งไปครอสเบลมาแล้วก็มาถึงเอเรโบเนียเมื่อสัปดาห์ก่อนแอนทอนมีแผนจะเดินทางไปเที่ยวให้ทั่วจักรวรรดิเลยจนริกกี้รีบเบรกทันทีว่านายควรหางานทำก่อนจะไปเที่ยวต่อเพราะเงินจะหมดแล้วทำเอาแอนทอนหงอยไปเลยทีเดียวดูไปแล้วทั้งสองคนต่างก็เป็นคู่หูที่เข้ากันได้ดีมากจริงๆพวกกรีนแวะมาส่งวัตถุดิบที่ร้านอาหารกันต่อเชฟแฮมมอนด์จึงทำอาหารให้พวกเขาเป็นการตอบแทนเมนูนี้มีชื่อว่า The Look Herb Shoulder เป็นเมนูโปรดของยูซิดเชฟแฮมมอนด์นั้นก็คือลุงของยูซิดและเมนูนี้เป็นเมนูที่แม่ของยูซิดเป็นคนคิดค้นขึ้นเพราะเมื่อครั้งยังเด็กยูซิดป่วยหนักเธอจึงไปขอสมุนไพรที่โบสถ์นำมาปรุงเป็นอาหารที่ย่อยง่ายและช่วยให้เจริญอาหารเมนูนี้มาคิอัสพอได้ฟังก็รู้สึกเห็นใจชีวิตหลังที่แม่จากไปของยูซิดคงลำบากไม่ใช่น้อยจากนั้นพวกเขาจึงไปทำภารกิจปราบปรามวีนัสแมนแท็บกันต่อพอไม่มียูซิดทุกคนต้องเพิ่มความระมัดระวังมากกว่าเดิมก่อนเริ่มต่อสู้มาคิอัสพยายามขอโทษรีนในเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานรีนเองก็อยากขอโทษทุกคนเช่นกันที่ประมาทจนเป็นภาระให้กับเพื่อนร่วมทีมหลังปรับความเข้าใจกันแม้การสู้กับวีนัสแมนแทร็ปที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายมากทุกอย่างก็เป็นไปอย่างราบรื่นขึ้นจนพวกเขาสามารถปราบมันลงได้สำเร็จมาคิอัสยอมรับว่าเขาทำตัวไม่ดีกับรีนไปแต่ถึงกระนั้นการให้คืนดีกับยูซิดมันก็คนละเรื่องกันและเขาก็จะไม่ยอมเปลี่ยนความคิดในเรื่องนี้ด้วยความดื้อรั้นของมาคิอัสทำให้รีนถึงกับแอบบ่นในใจการจะให้สองคนนี้คืนดีกันได้คงอีกนานเลยหลังเสร็จภารกิจขณะกลับเข้าเมืองพวกรีนถูกกองกำลังประจำดินแดนขวางทางไว้มาคิอัสถูกตั้งข้อหาว่าเป็นผู้บุกรุกเข้าไปในป้อมปราการออร็อกเมื่อบ่ายวันนี้มาคิอัสพยายามอธิบายว่าบ่ายเมื่อวานมาคิอัสกับเพื่อนๆอยู่ด้วยกันตลอดและไม่ได้เข้าไปในป้อมเลยแม้แต่น้อยทุกคนสามารถเป็นพยานได้เอมม่าพยายามโน้มน้าวว่าหากไม่เชื่อก็ลองถามยูซิดอาบาเรียดูเพราะยูซิดก็อยู่กับพวกเขาตลอดเวลาแต่เหล่าทหารไม่มีใครฟังพวกเขาเลยสักนิดสุดท้ายมาคิอัสจึงถูกทหารคุมตัวไปพวกรีนได้แต่เจ็บใจที่ไม่สามารถช่วยเหลือเพื่อนได้ให้ตายสิเหมือนจะเป็นอย่างที่เจ้าหล่อนคาดการไว้เลยยังดีนะที่ตัดสินใจออกจากเลแกรนมาที่นี่ชายผมทองคนหนึ่งบ่นขึ้นเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับพวกรีนและกำลังกังวลใจว่าจะยื่นมือเข้ามาช่วยจัดการเรื่องนี้อย่างไรดีมาคิอัสถูกกองกำลังประจำดินแดนขังไว้ในคุกใต้ดินตัวมาคิอัสเองพอจะคาดเดาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ว่าที่เขาถูกจับก็เพราะน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องพ่อของเขาด้านพวกรีนทุกคนพยายามหาทางช่วยเหลือมาคิอัสอย่างเต็มที่แต่พวกทหารกลับไม่ยอมรับฟังเลยแม้แต่นิดและยังบอกว่าอย่าได้พยายามติดต่อหายูซิดเป็นอันขาดเพราะตอนนี้ยูซิดติดภารกิจสำคัญกับทางคฤหัสถยุคและคงไม่ว่างมาร่วมการฝึกใดๆกับพวกเขาได้อีกพวกเขาวิเคราะห์กันว่าทั้งหมดนี้คงเป็นแผนการที่ถูกวางไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ยูซิดถึงได้ถูกเรียกตัวไปแต่เช้าเพราะคนพวกนี้ย่อมรู้ดีว่าถ้ายูซิดยังอยู่ยูซิดคงไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้แน่ๆและตอนนี้ยูซิดน่าจะถูกกักตัวเอาไว้พวกเขาคงจะต้องหาวิธีอื่นในการรับมือรีนเอมม่าและฟีกลับไปที่โรงแรมแต่พบว่ามีทหารคอยลาดตระเวนสังเกตการพวกเขาอยู่ทั้ง3คนจึงหลบมาปรึกษากันที่คาเฟ่แห่งหนึ่งในย่านถนนช่างฝีมือจากการช่วยกันวิเคราะห์สถานการณ์ชี้นำให้เห็นว่าที่มาคิอัสถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้บุกรุกนั้นเป็นเพียงแค่ข้ออ้างจุดมุ่งหมายจริงๆอยู่ที่ผู้ว่าการนครหลวงเร็กนิดพ่อของมาคิอัสซึ่งเป็นแกนนำของกลุ่มปฏิรูปดังนั้นทั้งหมดจึงเป็นแผนการที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อคุมตัวมาคิอัสเอาไว้เป็นตัวประกันในการเจรจาต่อรองในขณะที่สถานการณ์ระหว่าง2ฝ่ายกำลังตึงเครียดเช่นนี้ไม่มีอะไรที่จะรับประกันความปลอดภัยของมาคิอัสได้เลย
การติดต่อยูซิตให้ช่วยเหลือในเรื่องนี้เป็นหนทางแก้ไขที่ดีที่สุดแต่ยูซิตเองก็ถูกกักตัวไว้ที่คฤหาสน์ไม่มีหนทางให้ติดต่อส่วนรูฟัสก็เดินทางไปที่นครหลวงไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่ฟีจึงเสนอให้ชิงตัวมาคีอัสออกมาหากชักช้าไปกว่านี้มาคีอัสอาจถูกส่งตัวไปขังที่อื่นซึ่งอาจจะทำให้ยากต่อการลงมือเข้าไปอีกรีนและเอมม่าเองก็เห็นด้วยกับแผนการนี้พวกเขาวางแผนที่จะชิงตัวมาคีอัสออกมาอย่างลับๆเพราะหากช่วยมาคีอัสออกมาได้สำเร็จพวกทหารก็จะไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้อีกเพราะต่างก็รู้อยู่แก่ใจว่าข้อกล่าวหาที่มีต่อมาคีอัสนั้นเป็นเท็จและพวกทหารก็คงไม่กล้าที่จะทำอะไรโจงแจ้งที่จะทำให้ตัวเองเสื่อมเสียด้วยฟีรู้สึกเสียดายนิดๆที่แผนการนี้ไม่ใช้ระเบิดควันอย่าบอกนะว่าเธอพกสิ่งนั้นมาด้วยน่ะเอมม่าถามขึ้นแล้วทำไมสาวน้อยผู้พิทักษ์ความยุติธรรมจะไม่มีสิ่งนี้ได้ล่ะฟียิ้มตอบอย่างเจ้าเล่ห์แต่แล้วบทสนทนาในร้านระหว่างบาริสต้ากับลูกค้าก็ดึงดูดความสนใจของทุกคนไปจากเรื่องนี้มันฟังดูเหมือนจะเป็นบทสนทนาที่พูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ของมอนสเตอร์ที่อยู่ในทางน้ำใต้ดินทั่วไปแต่ที่น่าสนใจคือทางน้ำใต้ดินที่ว่านั่นอยู่ใต้เมืองบาริฮัตนี่เองชายผมทองขยิบตาเป็นสัญญาณบางอย่างกับบาริสต้าจากนั้นจึงเอ่ยคำลาก่อนออกจากร้านชายคนนี้สังเกตเห็นพวกรินในชุดเครื่องแบบนักเรียนเข้าจึงแวะทักทายเขาพูดถึงเมืองบาริฮัตว่าเมืองนี้ยังคงมีสิ่งที่ไม่สามารถเปิดเผยกับใครได้อยู่ว่าแล้วก็ออกจากร้านไปคำพูดนี้เหมือนเขาตั้งใจจะสื่ออะไรบางอย่างให้พวกรินได้รับรู้เลยพวกรินจึงมาสอบถามข้อมูลกับบาริสต้าจิโอลาโนบอกว่าชายที่พวกรินพูดคุยด้วยอยู่เมื่อสักครู่คือเบรเซอร์โทวอลเข้ามาจากเมืองเลแกรมตัวโทวอลเองมักจะมาที่นี่บ่อยๆเพื่อมาช่วยทำภารกิจให้กับชาวเมืองจิโอลาโนเองก็คุ้นเคยกับโทวอลเป็นอย่างดีเพราะในอดีตเขาเป็นเบรเซอร์ประจำสาขาในเมืองนี้แต่เมื่อ 2-3 ปีก่อนกิลด์เบรเซอร์ในจักรวรรดิได้ถูกยุบไปคราวนี้ก็เลยไม่มีใครคอยช่วยชาวเมืองดูแลปัญหาต่างๆทางน้ำใต้ดินของเมืองนี้มีขนาดค่อนข้างใหญ่พอไม่มีเบรเซอร์มอนสเตอร์ก็ชุกชุมขึ้นเยอะพวกกองกำลังประจำดินแดนก็มองว่าพวกนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ได้อยากจะมาเปลืองแรงทำอะไรให้มากนักจากคำบอกเล่าของจิโอลาโนทางน้ำใต้ดินของเมืองนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยยุคกลางถักทอเป็นตาข่ายใต้ดินเชื่อมโยงไปทั่วทั้งเมืองตั้งแต่สถานีรถไฟไปจนถึงเขตชนชั้นสูงมีคนลือกันว่าทางน้ำใต้ดินนั่นเชื่อมต่อไปยังใต้คฤหาสน์ยุคเลยด้วยซ้ำถึงตรงนี้พวกรินเริ่มมองเห็นโอกาสแล้วอาคารต่างๆในเขตชนชั้นสูงรวมถึงค่ายทหารของกองกำลังประจำดินแดนล้วนถูกสร้างขึ้นในยุคกลางดังนั้นข้อมูลเรื่องทางน้ำใต้ดินจึงเป็นคำใบ้ที่นำไปสู่การวางแผนชิงตัวมาคีอัสที่ถูกคุมขังไว้ที่นั่นของพวกเขาพวกรินเริ่มตามหาประตูที่นำไปสู่ทางน้ำใต้ดินที่เหล่าเบรเซอร์ในอดีตเคยใช้แต่พบว่ามันถูกล็อกอย่างแน่นหนาเอมม่าจึงอาสาที่จะขอลองอะไรบางอย่างเธอหยิบกิ๊บติดผมออกมาจากกระเป๋าเสื้อจากนั้นก็สอดมันเข้าไปในรูกุญแจแล้วเอาตัวเธอบังไว้อเพริโอเธอกระซิบเสียงเบาฉับพลันปรากฏแสงสีม่วงขึ้นชั่วพริบตาแล้วหายไปเธอสะเดาะกลอนได้สำเร็จเธออ้างว่าเธอจำมันมาจากนิยายที่เธอเคยอ่านและอยากลองทำแบบนี้มานานแล้วจากนั้นพวกเขาก็รีบแอบเข้าไปอย่างเงียบๆก่อนที่ใครจะทันสังเกตเห็นทางน้ำใต้ดินของบาริฮัตนั้นมีขนาดใหญ่และซับซ้อนตามที่ได้ยินมาจากจิโอลาโนจริงๆพวกเขาเลือกที่จะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นทิศที่ตั้งของค่ายทหารระหว่างทางพวกเขาบังเอิญพบกับยูซิตที่หลบหนีออกมายูซิตเล่าว่าเขาถูกกักตัวทันทีที่ไปถึงคฤหาสน์และพ่อของเขาก็เป็นคนสั่งการในเรื่องนี้ทุกอย่างถูกวางแผนไว้หมดแล้วโดยที่เขาไม่รู้เรื่องเลยแม้แต่น้อยเพียงเพื่อต้องการที่จะกดดันทางฝ่ายปฏิรูปพ่อของเขาถึงกับวางแผนคุมขังบุตรชายของผู้ว่าเร็กนิดกันไว้เลยทีเดียวโชคดีที่รูฟัสเคยสอนเขาถึงเรื่องทางน้ำใต้ดินมาก่อนดังนั้นเขาจะนำทางทุกคนไปยังค่ายทหารของกองกำลังประจำดินแดนเองเดิมทียูซิตตั้งใจจะใช้ทางน้ำใต้ดินในการบุกไปช่วยมาคีอัสด้วยตัวคนเดียวอยู่แล้ว
แต่บังเอิญมาเจอกับพวกรีนเข้าก่อน ดูแล้วยูซิดเปลี่ยนไปมากจนเพื่อนๆพากันประหลาดใจแม้เจ้าตัวจะแก้ตัวว่าทำไปก็เพราะยอมรับกับการกระทำของพ่อแบบนี้ไม่ได้อีกอย่างตัวเขาอยากจะเห็นมาคีอัสที่ร้องไห้ขี้มูกโป่งอยู่ในคุกเต็มทีแล้วทุกคนจึงได้แต่ยิ้มอย่างรู้ทันพวกรีนมาถึงหน้าประตูเหล็กบานใหญ่บานหนึ่งแต่ดูเหมือนจะเจอปัญหาเขาแล้วเพราะประตูบานนี้ไม่มีรูกุญแจมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เปิดจากทางด้านในเพียงทางเดียวแถมมันยังสร้างจากเหล็กที่ดูแข็งแรงมากแม้กระทั่งดาบของรีนคงไม่อาจตัดมันได้คราวนี้ถึงตาของฟีได้ปล่อยของบ้างแล้วท่ามกลางความสับสนของเพื่อนๆเธอบอกให้ทุกคนหลบไปแล้วเดินไปติดตั้งบางสิ่งที่ประตู Ignition. เมื่อสิ้นเสียงเธอก็เกิดการระเบิดขึ้นประตูถูกทำลายลงอย่างง่ายดายระเบิดทำลายล้างสูงแบบพกพามันถูกใช้บ่อยๆในงานจารกรรมน่ะฟีบอกหลังจากที่เห็นทั้ง3คนยังคงดูสับสนและยืนอึ้งกันอยู่การที่ฟีพกระเบิดติดตัวไว้ตลอดแบบนี้สร้างความไม่สบายใจแก่พวกรีนเป็นอย่างมากรีนสงสัยพุ่มหลังของฟีจึงถามเธอออกมาตรงๆเขาสังเกตเธอมานานแล้วและพบว่าสิ่งที่เธอทำไม่ใช่สิ่งที่คนอายุน้อยกว่าพวกเขาถึง2 ปีจะทำได้ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นการหลบกลไกประตูลับหรือสมรรถนะร่างกายที่แข็งแกร่งหรือเวลาต่อสู้ตัวฟีเองก็ไม่ได้เอาจริงเลยสักนิดฟียอมรับกับรีนตามตรงเธอบอกสั้นๆว่าก่อนที่เธอจะเข้าเรียนที่นี่เธอเคยเป็นทหารรับจ้างกลุ่มเยเกอร์มาก่อนที่นั่นสอนให้เธอใช้ระเบิดและฝึกใช้อาวุธอย่างดาบปืนพกเยเกอร์เป็นกองกำลังทหารรับจ้างชื่อดังซึ่งได้รับการขนานนามว่ายมทูตแม้จะเหนือความคาดหมายเรื่องที่ฟีเคยเป็นทหารรับจ้างมาก่อนแต่พวกรีนก็คิดว่านั่นเป็นเพียงอดีตของเธอไม่มีสิ่งใดสำคัญเท่ากับตัวตนของฟีที่พวกเขาได้รู้จักในตอนนี้แล้วรีนเอมม่าและยูซิดทั้ง3คนค่อนข้างมีมุมมองที่เปิดกว้างกับเรื่องนี้และรู้สึกขอบคุณที่ฟีเชื่อใจและยอมเปิดเผยเรื่องนี้ให้พวกเขาฟังรีนเองก็ขอโทษที่เมื่อครูเขากดดันและสอดรู้สอดเห็นเรื่องของเธอเกินไปฟีไม่ได้ติดใจอะไรนักและเร่งให้ทุกคนรีบไปช่วยมาคีอัสกันจะดีกว่าพวกเขาลอบเข้ามาจนถึงในคุกใต้ดินและรีบวิ่งไปหามาคีอัสทันทีมาคีอัสตกใจที่เห็นเพื่อนๆแอบมาช่วยฟีจัดการใช้ระเบิดเปิดประตูคุกออกมาขณะกำลังจะหลบหนีปรากฏทหารยามลาดตระเวนมาพบเข้าพอดียูซิดออกมาขวางหน้าทหารยามไว้จากนั้นก็เกิดการต่อสู้กันเล็กน้อยหลังจัดการให้ทหารหมดสติแล้วพวกเขาทั้งหมดจึงรีบหนีออกไปทันทีไม่นานหลังจากนั้นกองกำลังประจำดินแดงก็พบว่ามีคนมาช่วยมาคีอัสออกไปจากคุกแล้วหัวหน้ากองกำลังสั่งการให้พวกทหารปล่อยสัตว์ร้ายออกมาไล่ตามพวกรีนในทันทีทางด้านพวกรีนที่กำลังหลบหนีไปตามทางน้ำใต้ดินจู่ๆทุกคนก็รับรู้ได้ถึงสัญญาณอันตรายเมื่อเลี้ยวกลับไปดูก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังไล่ตามพวกเขามาทุกคนต่างวิ่งหนีกันอย่างสุดชีวิตโดยไม่หยุดพักเสียงฝีเท้าของสัตว์ร้ายกระชั้นเข้ามาเรื่อยๆในที่สุดพวกมันก็ตามมาทันจนได้หนึ่งในนั้นกระโจนมาดักหน้าพวกเขาอีกหนึ่งปิดกั้นทางหนีด้านหลังเอาไว้พวกมันเป็นสุนัขทหารใส่เกราะรบที่ถูกฝึกมาอย่างดีมันเดินวนไปมาเพื่อสร้างแรงกดดันล้อมรอบพวกเขาเอาไว้ยูซิดตกใจเขาไม่เคยรู้เลยว่ากองกำลังของครอบครัวจะฝึกสัตว์ร้ายเช่นนี้เอาไว้ทุกคนไม่มีทางเลือกหากอยากหนีรอดจากสถานการณ์นี้มีแต่จะต้องสู้กับเจ้าสัตว์ร้าย2 ตัวนี้เท่านั้นรีนปลุกปลอบขวัญกำลังใจของเพื่อนร่วมทีมก่อนที่จะลงมือ Class 7 Group A commence attack on the targets All right. กว่าจะล้มเจ้า2 ตัวนั้นได้ไม่ง่ายเลยสักนิดแม้จะเพิ่งผ่านการต่อสู้สุดระทึกมาแต่พวกรีนไม่ได้หมดกำลังใจเลยแม้แต่น้อยทุกคนหัวเราะให้กันเบาๆเพราะในที่สุดมาคีอัสและยูซิดก็สามารถสร้างคอมแบทลิงค์ได้แล้วแม้2 หนุ่มจะยังคงปากแข็งใส่กันอยู่บ้างแต่บรรยากาศในทีมกลมเกลียวขึ้นกว่าเดิมเยอะขณะที่ทุกคนยังคงสบายใจอยู่นั้นกองกำลังประจำดินแดนก็ตามมาทันจนได้ท
ทั้งหมดจึงถูกล้อมเอาไว้ พวกทหารคิดจะจับพวกรีนกลับไปขังร่วมกับมาคิอัสด้วย เพื่อปกป้องเพื่อนๆทุกคนยูซิสจึงได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้เพื่อนของเขาถูกจับด้วยข้อกล่าวหาที่เป็นเท็จและถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเป็นอันขาดแต่หัวหน้ากองกำลังกลับไม่ยอมถอยพวกทหารถือว่าการกระทำของยูซิสเป็นการขัดคำสั่งของแกรนดายุคไม่ว่าจะเป็นการบุกรุกค่ายทหารหรือชิงตัวประกันออกมาถึงจะเป็นหลอร์ดยูซิสของพวกเขาก็ยอมให้ไม่ได้หัวหน้ากองกำลังจึงสั่งการให้ทหารทุกนายทำการปลดอาวุธและจับกุมตัวทุกคนทันทีก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายไปกว่านี้รูฟัสก็ปรากฏตัวขึ้นมาขัดขวางทุกคนที่นั่นไม่เว้นแม้แต่ทหารต่างประหลาดใจที่พบกับรูฟัสที่นี่รูฟัสบอกว่าเขาได้รับข่าวจากทางโรงเรียนเมื่อตอนเที่ยงวันนี้จึงรีบออกเดินทางจากนครหลวงมาที่นี่ทันทีพร้อมกับใครบางคนเสียงสดใสที่คุ้นเคยดังขึ้นเป็นครูฝึกซาร่านั่นเองพวกรีนต่างประหลาดใจที่พบเธอที่นี่เช่นกันจากนั้นรูฟัสจึงยื่นมือเข้ามาช่วยจัดการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในที่สุดพวกทหารก็ยอมวางมือและถอยไปสุดท้ายในทางน้ำใต้ดินจึงเหลือแต่พวกรีนกับรูฟัสและครูฝึกซาร่าพวกรีนต่างแปลกใจที่ครูฝึกซาร่ามาถึงที่นี่ได้ในเวลาเหมาะเจาะเหลือเกินตอนแรกทุกคนเข้าใจว่าเธอได้ข่าวเรื่องนี้จากกองกำลังประจำดินแดนแต่ครูฝึกซาร่าบอกว่าเธอรู้ข่าวเรื่องนี้ก่อนหน้านั้นเล็กน้อยจากเพื่อนของเธอทันทีที่เธอรู้ข่าวจึงรีบรายงานเรื่องนี้ให้แก่ผู้บริหารรูฟัสทันทีแล้วก็โดยสารเรือเหาะมาพร้อมกันผู้บริหารงั้นหรอพวกรีนทุกคนต่างหันกลับไปมองรูฟัสทันทีพลางคิดว่าตัวเองฟังผิดไปหรือเปล่ารูฟัสชี้แจงว่าเขาเป็นหนึ่งในทั้งหมด3คนของคณะกรรมการบริหารโรงเรียนเตรียมทหารทอพอเห็นยูซิสทำท่าประหลาดใจรูฟัสจึงขำเล็กน้อยเขารู้สึกสนุกที่ได้เห็นปฏิกิริยาแบบนี้ของน้องชายจึงเก็บเรื่องนี้ไว้ไม่เคยบอกยูซิสแต่กับเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ตัวรูฟัสเองก็ไม่รู้ว่าพ่อของเขาจะทำเรื่องแบบนี้ในตอนที่เขาไม่อยู่แม้ท่านดายุคจะเป็นคนที่ดื้อรั้นก็ตามแต่เรื่องนี้รูฟัสเองก็มองว่าท่านเองก็ทำเกินเลยไปเขาจึงต้องมาจัดการเรื่องนี้ด้วยตนเองมาคิอัสได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวขอบคุณรูฟัสที่ยื่นมือมาช่วยเหลือในเช้าวันรุ่งขึ้นเหล่าสมาชิกทีม A หลังจากร่ำลารูฟัสที่มาส่งที่สถานีรถไฟแล้วก็ออกเดินทางจากเมืองบาริฮัตไปพร้อมกับครูฝึกซาร่าขณะเดียวกันทุกการกระทำของพวกเขาทุกคนต่างก็ตกอยู่ภายใต้การจับตามองของชายผมทองตลอดเวลาจากเรื่องที่เกิดขึ้นชายคนนี้คิดว่าเด็กๆเหล่านี้ก็มีความสามารถอยู่เหมือนกันดังนั้นเขาจึงเข้าใจแล้วว่าทำไมครูฝึกซาร่าเธอจึงให้ความใส่ใจเหล่านักเรียนจากคลาส7นี้นักนอกจากนี้รูฟัสอัลบาเรียก็เป็นคนที่น่าจับตาดูไม่น้อยแม้จะเคยได้ยินข่าวมาบ้างว่าเขาเป็นคนหนุ่มที่ฉลาดที่สุดในบรรดาชนชั้นสูงขณะที่กำลังพินิจพิจารณาอยู่นั้นบารอนบลูบลองก็เข้ามาขัดจังหวะบารอนบอกว่าเขาจับตาดูนักเรียนพวกนั้นเช่นเดียวกับชายผมทองมาสักพักแล้วเหมือนกันชายผมทองย้อนว่าอย่าได้มาเหมารวมตัวเขาไปกับบารอนด้วยจะดีกว่าแม้บารอนจะอ้างว่าตนเป็นเพียงขุนนางชั้นต่ำแต่จากคำบอกเล่าของคนสนิท2 คนของเขาทำให้เขาพอรู้ว่าบารอนคือใครและมีฉายาที่สุดแสนจะวิลิสมาร้ายยังไงบารอนเดาว่าคงไม่ใช่ว่าคนสนิทที่ว่านั้นคือ2 หนุ่มสาวจากต่างแดน2 คนนั้นหรอกนะหลังจากรับฝีปากใส่การพอหอมปากหอมคอแล้วบารอนก็เรียกชายผมทองคนนี้ว่าเบรเซอร์หนุ่มและขอฝากความคิดถึงให้กับประกายม่วงด้วยก่อนลาจากไปชายผมทองรู้สึกว่าเขาได้พบกับตัวทำเรื่องยุ่งยากเขาให้จนได้เห็นที่คงต้องไปรายงานเรื่องนี้ให้กับคนอื่นๆรู้ด้วยขอขั้นตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ2 หนุ่มสาวจากต่างแดนในบทสนทนานั้นคือเอสเทลและโจชัวจากภาค Trail in the Sky นั่นเองค่ะคนที่เคยเล่นมาก็คงจะพอเข้าใจในความหมายที่2 คนนี้กำลังคุยกันอยู่บ้างแต่หากใครอยากรู้เพิ่มเติมว่าบารอนบลูบลองเกี่ยวข้องยังไงกับเอสเทลและโจชัวลองไปตามเล่นใน Trail in the Sky FC กันดูนะคะบนรถไฟที่มุ่งหน้ากลับสู่เมืองทริสตา
เหล่านักเรียนจากคลาสเซเว่นยังคงอ่อนเพลียจากเรื่องเมื่อวานครูฝึกซาร่าจึงหยอกเย้าพวกเขาว่ายังเป็นเด็กเป็นเล็กกันอยู่แท้ๆต่อมาเธอเล่าว่าทางทีมบีที่ไปเซนต์อาร์คซึ่งเป็นเมืองที่ปกครองโดย1 ใน 4ตระกูลใหญ่ก็เจอปัญหาความขัดแย้งของ2 ขั้วอำนาจเหมือนกันแต่ก็ยังไม่รุนแรงเท่ากับที่พวกรีนได้เจอมาฟีจึงบอกเล่าสิ่งที่ได้เห็นมาจากที่ป้อมอัลร็อกให้เธอฟังครูฝึกซาร่าพอจะรู้เรื่องอยู่บ้างเธอบอกกับพวกเขาว่าตอนนี้ทั้งกองกำลังประจำดินแดนและกองทัพจักรวรรดิทั้งคู่ต่างกำลังซ่องสุมอาวุธยุทโธปกรณ์ของฝ่ายตนด้านกองทัพจักรวรรดินายกเลือดเหล็กได้จัดเตรียมกองรบเกราะหนักไว้ถึง20กองพลเลยทีเดียวแล้วในฐานะที่พวกเราเป็นนักเรียนโรงเรียนเตรียมทหารเราจะวางตัวยังไงกับเรื่องนี้ดีเอมมาถามขึ้นอย่างกังวลแต่ครูฝึกซาร่าบอกว่าขณะนี้ขอให้พวกเขาสนใจแต่เรื่องการเรียนก็พอเธอสอนพวกเขาว่าความเป็นจริงที่พวกเขาพบเจอมาแม้มันทำให้ทุกคนได้รับรู้อีกด้านที่เลวร้ายของจักรวรรดิแต่ในช่วงเวลาหนึ่งมันจะมีบางสิ่งที่จะได้รับมาเพียงแค่ในตอนนั้นเท่านั้นและตราบใดที่พวกเขายังอยู่ด้วยกันมิตรภาพระหว่างเพื่อนจะไม่มีสิ่งใดมาทดแทนได้วันหนึ่งเมื่อพวกเขาเรียนจบและออกไปเผชิญโลกกว้างพวกเขาจะรู้ว่าสิ่งที่เรียนรู้จากทอเป็นเพียงสิ่งเล็กๆเท่านั้นแต่ประสบการณ์ของการเป็นส่วนหนึ่งของคลาสเซเว่นด้วยกันจะเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกับพวกเขามากกว่าสิ่งใดหลังครูฝึกซาร่าพูดจบทุกคนพากันหัวเราะออกมาต่างคนต่างไม่เชื่อว่าจะได้ยินเรื่องซึ้งๆอย่างนี้จากครูประจำชั้นของพวกเขาพวกเด็กๆต่างหยอกล้อเธอจนเธอโวยวายว่านี่เธอพูดเรื่องจริงจังอยู่นะและบ่นอุบอิบว่าทำไมเป็นครูประจำชั้นถึงได้ยากเย็นอย่างนี้ขบวนรถไฟที่พวกรีนนั่งมานี้ถูกจับตามองโดยเด็กสาวผมฟ้าคนหนึ่งเธอดูจะโล่งใจที่เรื่องที่เกิดกับพวกรีนสามารถคลี่คลายได้ดีทำให้เธอไม่ต้องบุกเข้าไปช่วยพวกเขาขณะรับโทรศัพท์เธอแทนตัวเธอเองว่ากระต่ายขาวเธอกำลังรายงานสถานการณ์บางอย่างให้กับปลายสายที่ชื่อเลเชอร์ได้ฟังเธอบอกว่าเธอหาพวกมันไม่พบแต่กลับพบเรื่องอื่นที่น่าสนใจตอนนี้ตัวเธอกำลังมุ่งหน้าไปสมทบกับแคลร์แต่พอฟังความจากปลายสายทางนั้นก็ดูร้อนรนดูเหมือนจะมีบางคนจะมีการปล่อยข่าวลวงปั่นหัวคุณปู่และคนพูดอยู่หลังจากวางสายไปขบวนรถไฟก็ผ่านไปไกลแล้วแต่เธอก็ยังดูให้ความสนใจในโรงเรียนเตรียมทหารทอไม่น้อยเลยเธอชูมือขึ้นแล้วเรียกวัตถุสีเงินรูปร่างประหลาดออกมาเธอสั่งมันให้พาเธอไปที่แอกัตแลมเธอเรียกมันว่าแลมมี่และมันคือวัตถุประหลาดสีเงินที่พวกรีนพบนั่นเองขอพักบทที่2ของ Trail of Cold Steel 1ไว้เท่านี้ก่อนนะคะคลิปนี้ทำออกมาค่อนข้างยาวไม่รู้ว่ามีใครติดตามจนจบหรือหลับไปแล้วบ้างหรือเปล่าถ้าชอบคลิปนี้กันก็รบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหรือคอมเมนต์มาคุยกันได้จ้ายังไงก็ขอฝากทางช่องไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่กับบทที่3ในคลิปหน้าค่ะ